ของกิจกรรมวันนี้ก็เป็นกิจกรรมภายใต้โครงการจะเรียกว่าอะไรดีอะประกวดอะไรกันนะ AI Boost Up นะครับก็มีวัตถุประสงค์เพื่อจะกระตุ้นนะครับจริงๆก็คนไทยแหละนะครับให้มีความรู้ความเข้าใจความตระหนักรู้เกี่ยวกับ AI เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่า 2025 เนี่ย AI มันมาแรงเหลือเกินนะครับวงการการศึกษาเนี่ยก็ถือว่าเป็นวงการแรกๆเลยที่ถูกพูดถึงนะครับแล้วก็ตลอดเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เริ่มเห็นการประยุกต์ใช้ AI กันแบบเต็มไปหมดเลยนะตอนนี้นะครับก็เรียกว่ามันเป็นกระแสที่มาแรงมากๆนะครับนอกจากทางด้านการศึกษาทางด้านการแพทย์อะไรเงี้ยเราก็เห็นการถูกนำมาใช้ถูกพูดถึงเนี่ยถือว่าเป็นโดเมนต้นๆเลยนะครับเพราะเราเห็นผลกระทบมันค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็เห็นศักยภาพของเอไอในปัจจุบันว่าการที่เอาเอไอมาใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านการศึกษาในแง่มุมต่างๆเนี่ยมันเปิดโอกาสมันสร้างโอกาสให้กับให้กับคนจริงๆนะเมื่อก่อนมันอาจจะมีแบบช่องว่างอะไรเรื่องของสื่อเรื่องขององค์ความรู้อะไรต่างๆพวกเนี้ยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเอไอมันเข้ามาเติมเต็มศักยภาพหลายๆอย่างอาจารย์อาจจะได้ลองใช้เอไอกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็งานหลายๆอย่างที่เราเอาเอไอไปใช้เราก็เห็นประโยชน์ของมันแล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจกับมันมากพอเนี่ยเราก็จะเห็นขีดจำกัดของมันเนาะแล้วก็ความเสี่ยงหรือว่าข้อที่ต้องควรระวังอยู่เหมือนกันนะครับไม่ได้ว่าโอ้โฮเอไอมันฉลาดเอาเอไอมาใช้เอาเอไอมาแทนงานหลายๆอย่างของเราแล้วมันจะจบอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครได้ลองใช้กันอยู่อย่างจริงจังนะคืออันนี้ต้องเรียกว่าถ้าใครใช้อย่างจริงจังก็จะเริ่มเห็นจุดอ่อนของมันจุดที่ต้องควรระมัดระวังเหมือนกันเลยนะครับก็โครงการของ AI Boost Up ก็เราก็จะมีอยู่2แทร็กเนาะแทร็กนี้ก็ถือว่าเป็นแทร็กแรกก็คืออ่า เรียกว่าอะไรดีอะกระตุ้นนะครับให้วงการการศึกษาโดยเฉพาะคุณครูอาจารย์ที่จะเอ่อที่ผ่านมาก็คือต้องคอยดูแลเรื่องการเรียนรู้ของเด็กๆกันนะก็พอเอไอเข้ามาเราก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับว่าเอาเอไอมาใช้บางอย่างมันก็ช่วยอำนวยความสะดวกช่วยทำให้งานด้านการเรียนการสอนมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นในขณะเดียวกันถ้าเราใช้มันอย่างไม่ระมัดระวังมันก็เกิด เอ่อสิ่งไม่พึงประสงค์เยอะเหมือนกันเนาะเราก็จะเห็นว่าความกังวลใจของคนที่อยู่ในสายงานด้านการศึกษาเนี่ยก็ก็ดิสคัสกันอยู่พอสมควรว่าตกลงแล้วการจะเอาเอไอมาใช้ด้านการศึกษาเนี่ยมันควรจะต้องมีไกด์ไลน์อะไรยังไงบ้างไหมนะครับอย่างผมเนี่ยผมก็ถึงแม้จะเป็นนักวิจัยทางด้านเอไอเนาะทำงานทางด้านเอไอมาก็20กว่าปีมาแล้วอะไรเงี้ยเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของมันเหมือนกัน แล้วก็ด้วยความเป็นนักวิจัยสายเอไอเราก็จะเห็นว่าพอเอไอในยุคที่มันเป็น generative เอไออย่างที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยเอ่อมุมมองความคิดกรอบความคิดรวมไปถึงกระบวนการขั้นตอนการทำงานด้านงานวิจัยด้านการพัฒนาอะไรก็ต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องปรับใหม่มันต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยนะครับเราจะเห็นว่าพอกระบวนการเหล่านี้มันปรับเปลี่ยนไปเนี่ย เราเห็นความก้าวกระโดดของเทคโนโลยีทางด้านเอไอเนี่ยมันไปเร็วมากนะครับเอ่อเราอาจจะเห็นว่าเรื่องราวของเอไอนั้นที่ผ่านมาเนี่ยมันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยเนาะแต่ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งเราจะเห็นว่า story ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ2ปีกว่าที่ผ่านมาแค่นั้นเองนะครับปลายปี2022ตอนที่ OpenAI เขาเปิดตัวChatGPT ตรงนั้นน่าจะเป็น Nexus Event นะที่มาทำให้เราต้องหันกลับมาพิจารณาเอไอใหม่ว่าเฮ้ยเอไอมันไม่ได้เหมือนกับเอไอเมื่อ10ปี20ปี30ปีที่ผ่านมาที่มันจะค่อยๆโตค่อยๆฉลาดขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ว่าเอไอตั้งแต่ตั้งแต่ ChatGPT ถือกำเนิดขึ้นมาจริงๆความเป็น generative เอไอมันมีมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะนะครับมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะแต่ว่ามันยังไม่ได้ถูกเอามาใช้อย่างจริงจัง แล้วก็รูปแบบการใช้งานมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนทุกวันนี้เนาะด้วยความที่พอมันเป็น generative เอไอแล้วมันไปผสมกับความเป็น conversational เอไอก็คือเอไอที่เราอยากจะให้มันทำอะไรเราไม่ต้องไปกังวลว่าเราจะต้องใช้คีย์เวิร์ดอะไรใช้คำสั่งใช้ command อะไรอะไรเงี้ยอยากได้อะไรแค่แชตคุยกับมันเหมือนกับเราแชตคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็สามารถทำความเข้าใจแล้วก็ทำงานในสิ่งที่เราไม่เคยทำได้ออกมาได้อย่างแบบน่าประทับใจมากๆอะไรเงี้ยพอเป็นอย่างงั้นแล้วเนี่ย
ความความฉลาดความอัจฉริยะความมีศักยภาพอะไรของมันผนวกกับการใช้งานแบบง่ายๆก็คือแค่ไปบอกมันแค่พิมพ์บอกมันบรรทัด2บรรทัดประโยค2ประโยคโอ้โหแล้วมันทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำได้ออกมาอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ย AI ตอนเนี้ยมันเข้าถึงง่ายมากมันเข้าถึงง่ายมากแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตคุณเปิดChatGPT Gemini Claude อะไรเงี้ยเออ ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องใช้คีย์เวิร์ดอะไรให้มันดีเหมือนสมัย Google เนาะ Google เมื่อก่อนที่เราจะต้องใช้ Google ให้ดีก็ต้องรู้ว่าคีย์เวิร์ดที่ดีควรจะเป็นยังไงดังนั้นมันก็มีความต่างของทักษะมีความต่างของกระบวนการคิดวิเคราะห์ในหลายๆเรื่องที่ทำให้แม้เราจะมี Google เหมือนกันแต่ผลลัพธ์ที่ได้ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่พอมาในยุคของ ChatGPT หรือว่าในยุคของ Generative AI อะ นับวันเราจะเริ่มรู้สึกว่าเราใช้ความพยายามในการทำความเข้าใจมันเนี่ยน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆถ้าอาจารย์ยังพอจำได้เมื่อ2ปีกว่าที่แล้วตอนที่ ChatGPT มาแรกๆเนาะเราก็รู้สึกว่าถ้าจะใช้ChatGPT Generative AI ในยุคนั้นน่ะเราต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นเราต้องคุยเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นมันถึงจะเข้าใจมันถึงจะรู้เรื่องมันถึงจะได้อย่างที่เราต้องการอะไรเงี้ยแต่พอหลังๆมาเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะภาษาไทยมันก็ไม่แย่นี่หว่ามันก็เก่งขึ้นมาเรื่อยๆมันก็เริ่มใช้ เข้าใจบริบทของภาษาไทยมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนถึงปัจจุบันเราแทบไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะคุยไม่ค่อยรู้เรื่องหลังๆมาเราจะเริ่มเห็นว่าการพร้อมถึงแม้เราจะพร้อมไม่ค่อยดีพร้อมนี่ไม่ค่อยดีในที่นี้ก็คือเราอาจจะให้บริบทมันหรือว่าข้อมูลอะไรของมันเนี่ยไม่ได้ครบถ้วนถ้าเป็นสมัยก่อนเมื่อสักปีกว่าที่แล้วอะไรเงี้ยมันก็วิ่งไปทำงานเลยเนาะถ้าเรายังจำได้นะครับตรงนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราพร้อมไม่ดีหรือเราสั่งมันไม่ดีเนี่ยเวลามันวิ่งไปทำงานแล้วกลับมาเนี่ยมันอาจจะได้ผลลัพธ์ไม่ตรงอย่างที่เราต้องการก็ได้มันก็ทำให้เราต้องเสียเวลาที่แบบต้องปรับพร้อมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็เลยมีแนวคิดของพวก prompt engineering ว่าถ้าอยากจะได้ผลลัพธ์ที่ดีควรจะต้อง prompt ยังไงนะครับแต่หลังๆมาเรารู้สึกว่าถึง prompt ไม่ดีอ่ะมันก็ยังไม่รีบไปทำงาน มันจะพยายามถามกลับมาก่อนว่าเอ่สิ่งที่เราต้องการคืออะไรสมมุติวันนี้ผมไปถาม Gemini เนาะผมบอกว่าช่วยค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับนวัตกรรมการศึกษาให้หน่อยถ้าเป็นสมัยก่อนมันก็วิ่งไปละไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Gemini หรือ Grok อะไรพวกเนี้ยมันก็วิ่งไปละนะครับเสร็จแล้วมันก็กลับมาแล้วก็แบบสิ่งที่มันไปหามาให้เราหรือไปค้นคว้าอะไรมาให้เราหรือมันพยายามจะตอบมาให้เราเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยตรงใจเท่าไหร่เราอาจจะคิดว่าหรือเอไอมันไม่ค่อยฉลาดวะอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนที่รู้ก็จะรู้ว่าอ๋อไอ้ที่มันตอบแบบนั้นนะก็เพราะว่าเราให้คำสั่งหรือว่าเราพร้อมมันแบบกว้างเกินไปไม่ได้เฉพาะมันก็เหมือนเมื่อก่อนเวลาเราเสิร์ช Google เราใช้คีย์เวิร์ดที่มันไม่ค่อยดีคีย์เวิร์ดที่มันไม่ค่อยเกี่ยวข้องมันก็ได้ตามผลลัพธ์มันก็ตามคุณภาพของคีย์เวิร์ดที่ใส่ไป พร้อมก็เหมือนกันผลลัพธ์ของคำตอบของมันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของพร้อมของเราอะไรเงี้ยถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็คิดแบบนี้เนาะแต่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาจริงๆช่วงก่อนเรารู้สึกว่าถ้าเราได้ติดตามอยู่เนาะเราก็บอกว่า prompt engineering เนี่ยน่าจะเป็นวิชาชีพใหม่อาชีพใหม่ที่โลกนี้ต้องการเพราะว่า AI มันฉลาดละเหลือแค่คนที่จะต้องพัฒนาทักษะด้านการสื่อสารกับ AI ให้ดีให้มีประสิทธิภาพถึงจะได้คำตอบที่มีประสิทธิภาพด้วยอะไรเงี้ยตอนนั้นมันก็เหมือนมีอาชีพของการเป็น prompt engineer นี่แหละว่าคนที่มีทักษะในการ prompt ที่ดีก็น่าจะเป็นที่ต้องการของตลาดอุตสาหกรรมอะไรต่างๆซึ่งณเวลานั้นมันก็จริงเพราะว่า AI มันฉลาดไปไกลมากแล้วล่ะแต่ว่ามนุษย์นี่แหละที่ยังยังยังพร้อมมันได้ไม่ค่อยดีก็มีคนออกมาสอนว่าจะต้องพร้อมยังไงบ้างจะต้องให้คาแรคเตอร์มันให้เพอร์โซนามันให้เป้าหมายที่ชัดเจนให้ฟอร์แมตที่เราคาดหวังไว้อยากได้แบบไหนให้ชัดเจนให้บริบทมากพอที่จะทำความเข้าใจได้อะไรเงี้ยแต่พอหลังๆมาถ้าใครได้ใช้มันอยู่เป็นประจำอย่างต่อเนื่องเราก็จะเห็นว่าหลังๆมาถึงเราจะพร้อมไปแบบกว้างๆเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าผมอยากจะให้ช่วยหานวัตกรรมหรือว่าอยากจะทำค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมการศึกษาอะไรเงี้ยมันจะยังไม่วิ่งไปทันทีเนาะมันจะยังไม่วิ่งไปทันทีแต่ว่ามันจะถามกลับมาก่อนว่านวัตกรรมการศึกษาเนี่ยมันกว้างไปนะโฟกัสหน่อยได้ไหมอาจจะเอาเป็นแบบไหนแบบส่งเสริมการเรียนการสอนการทำกิจกรรมการประเมินผลหรือการบริหารระบบการศึกษา
หรือว่าสถานศึกษาอะไรอย่างเงี้ยเป็นแอปพลิเคชันหรือเป็นกระบวนการการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆถามมาว่าสิ่งที่เราอยากได้คือยังไงกันแน่เพราะว่าถ้าให้มันวิ่งไปแล้วมันไม่ตรงกับที่เราต้องการจริงๆมันก็เสียเวลาทั้งคู่เออ AI ในปัจจุบันมันก็จะเริ่มฉลาดขึ้นเรื่อยๆว่าถึงเราจะพร้อมแบบกว้างนะครับมันก็จะพยายามเชฟความคิดของเราก่อนโฟกัสก่อนว่าเฮ้ยเราโฟกัสในแบบไหนเวลามันวิ่งไปมันจะได้แบบกลับมาพร้อมกับคำตอบที่เราต้องการจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เห็นว่าเฮ้ยพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องพร้อมดีถูกต้องมากมาย AI มันก็พยายามทำความเข้าใจถ้าตรงไหนมันไม่เข้าใจมันจะถามเราก่อนที่มันจะไปทำงานนะครับแต่ถามว่าถ้าเป็นแบบนั้นน่ะเรายังต้องพัฒนาทักษะในการพร้อมของเราอยู่ไหมในเมื่อ AI มันโคตรฉลาดแบบนั้นแล้วว่าเอ่ออาชีพ prompt engineering อาจจะไม่ใช่อาชีพในอนาคตเหมือนเมื่อสักปีกว่าที่แล้วที่เราคิดว่าอาชีพนี้เนี่ยเป็นอาชีพใหม่แต่พอหลังๆมาเราบอกอาชีพนี้อาจจะไม่สำคัญแล้วก็ได้เพราะ AI มันฉลาดไปไกลกว่านั้นแล้วนะครับมันมันฉลาดขนาดที่มันรู้ว่ามันไม่เข้าใจแล้วก็พยายามจะซักถามเราให้ได้ชัดเจนก่อนที่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถามว่าย้อนกลับไปนะว่าให้ AI มันฉลาดขนาดนั้นแล้วเนี่ยเรายังจำเป็นจะต้องพัฒนาทักษะในการสื่อสารกับ AI อยู่ไหมนะครับคำตอบก็คือก็ยังจำเป็นต้องพัฒนาตัวเองอยู่ AI มันฉลาดไปมากมายแค่ไหนอะมนุษย์มันจริงมันจะเรียกว่าแม้ AI มันจะฉลาดมากขึ้นแค่ไหนเนาะไม่ได้เป็นข้ออ้างให้เราจะหยุดพัฒนาตัวเองนะครับมันก็เหมือน AI ตอนนี้ก็เหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่แบบโหทำได้ทุกอย่างอะเป็นเหมือนแทบจะเป็นมือวิเศษอันมือใหม่ของเราไปแล้วเมื่อก่อนวาดรูปไม่ค่อยเก่งAI จัดให้เมื่อก่อนเขียนเรียงความไม่ค่อยเก่งAI จัดให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็แต่ก็เราก็จะเห็นว่าถ้าเรายังสื่อสารไม่ค่อยเป็นเราอาจจะต้องเสียเวลาคุยกับมันอยู่ดีอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าถ้าเกิดผมบอกว่าช่วยไปค้นคว้าหาเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมการศึกษาให้หน่อยแล้วมันก็มองว่าพร้อมแบบนี้มันกว้างไปมันยังไม่ค่อยโฟกัสมันยังไม่ค่อยชัดเจนเราอาจจะต้องเสียเวลาคุยกับมันหลายเทิร์นอาจจะคุยกับมันแบบอีก2-3 นาทีอะกว่ามันจะเข้าใจว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับในขณะที่ถ้าเรารู้ว่าจริงๆพร้อมที่ดีควรจะต้องเป็นยังไงอย่างเช่นผมแทนที่จะบอกมันแบบกว้างๆอาจจะบอกว่าช่วยไปค้นคว้าหาเกี่ยวกับนวัตกรรมการศึกษาขอเน้นเป็นระดับมัธยมศึกษาแล้วก็ขอตัวอย่างเอ่อการใช้งานจริงทั้งในประเทศและต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วก็ยกตัวอย่างมาให้หน่อยแล้วก็ช่วยแบบจัดหมวดหมู่ที่น่าสนใจพร้อมกับเทรนด์ของนวัตกรรมการศึกษาในอนาคต3 ปีหรือ5 ปีข้างหน้าอะไรเงี้ยผมก็จะบอกมันไปแบบนี้ก็พิมพ์มันไปอาจจะเสียเวลาพิมพ์หน่อยนึงเพราะมันจะยาวขึ้นกว่าแบบเดิมเนาะแต่มั่นใจว่าโอเคเคาะเดียวหลังจากนั้นก็คือนั่งรอมันทำงานให้ได้เลยอะไรเงี้ยนะครับอืมโอเคมีอาจารย์หลายๆท่านแชร์มาด้วยนะครับก็ระหว่าง2 ชั่วโมงนี้เนาะอาจารย์มีความคิดเห็นตรงไหนหรือว่ามีประสบการณ์ตรงไหนที่จะร่วมแชร์ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ยินดีมากๆนะครับหรือมีคำถามอะไรตรงไหนก็สามารถถามมาได้เรื่อยๆนะครับผมก็จะพยายามอ่านตัวเอ่อตัวข้อความที่อยู่ด้านข้างนะครับก็เราอยู่ด้วยกันประมาณสัก2 ชั่วโมงนะครับจนประมาณสัก2 ทุ่มนะครับเดี๋ยวอาจจะช่วงท้ายๆอาจจะเปิดโอกาสให้อาจารย์สอบถามนะครับเผื่อว่ามีท่านไหนยังติดใจสงสัยนะครับเกี่ยวกับการประกวดนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่านี่ก็เป็น1แทร็กเนาะภายใต้โครงการ AI Boost Up นะอีกโครงการหนึ่งก็จะเป็นการสร้างคลิปสั้นนะครับเพื่อสร้างความตระหนักรู้เนาะทางด้าน AI นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆของคนในยุคนี้นะครับอีกแทร็กหนึ่งก็คือแทร็กนี้ก็คือการอ่าเปิดโอกาสให้อาจารย์ลองนำเสนอไอเดียแนวคิดของการนำเอาเทคโนโลยี AI นี่แหละนะครับไปสร้างนวัตกรรมนะครับอาจจะไม่ต้องยิ่งใหญ่อะไรมากนักก็ได้นะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมีไอเดียหลายๆอย่างรวมถึงผลงานด้านงานวิจัยและพัฒนาของทีมงานที่ Nectech ไปด้วยเพราะว่าระหว่างหลังๆมาเราก็ไปจับงานทางด้านการศึกษานะครับของฝั่งผมแล้วก็ทั้งทีมงานเนี่ยก็เข้าไปทำงานร่วมกับฝั่งของการศึกษามาพอสมควรก็จะมีตัวอย่างหลายๆตัวอย่างมามาให้อาจารย์ดูนะครับเผื่อว่าจะได้อ่าเป็นไอเดียนะครับให้อาจารย์ไปสร้างต่อนะครับก็ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นระบบที่มันยิ่งใหญ่เลยมากนะเราก็เน้นการ
กระตุ้นให้อ่าให้เข้าใจเทคโนโลยี AI ที่เอาไปใช้เพราะว่าเรามองว่าองค์การศึกษาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเนาะของในยุคของการเปลี่ยนผ่าน AI ที่อาจจะเรียกว่าเป็น AI transformation ก็ได้ที่มันไม่ได้เปลี่ยนแค่แค่ประเทศใดประเทศหนึ่งอะเหมือนสมัยก่อนนะปฏิวัติอุตสาหกรรมอาจจะแบบตะวันตกอาจจะชัดเจนหน่อยบ้านเราก็อาจจะยังตามไม่ทันอะไรเงี้ยแต่พอเป็น AI transformation ที่มันกำลังปฏิวัติแล้วก็มี AI เป็นแกนกลางเนี่ยแทบทุกที่นะครับมีความตื่นตัวแล้วก็มีมีความเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้านที่เรามองว่ามันมีอิทธิพลแล้วก็มีผลกระทบทางด้านนี้ก็คือทางด้านเรื่องของทางด้านการศึกษานะครับสร้างกำลังคนอะไรเงี้ย AI มันจะไปได้ไกลมันจะฉลาดมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเอ่อเราก็มองว่าความรู้ความเข้าใจแล้วก็ทักษะความสามารถของคนนี่แหละก็จะถือว่าเป็นเป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับไม่งั้นก็เราได้เห็นว่า AI มันก็ถือว่าเป็นเครื่องมือเนาะตอนนี้นะมันทำอะไรได้สารพัดเลยเงี้ยแต่ถ้าคนใช้ไม่ได้เข้าใจหรือว่ามีคนที่เข้าใจมันน้อยโอกาสที่เราจะเอามาสร้างประโยชน์ต่อยอดอะไรเงี้ยมันก็น้อยไปด้วยนะครับดังนั้นวงการศึกษาก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงนี้เลยแหละเพราะว่าเราก็ต้องการสร้างกำลังคนที่มีความรู้ความเข้าใจทางด้าน AI นะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นที่สำคัญมากๆก็คือครูอาจารย์นี่แหละนะครับที่จะเป็นต้นแบบในการนำเครื่องมือเหล่านี้นะครับเทคโนโลยีเหล่านี้ไปใช้กับเด็กๆนะครับก็ความเปลี่ยนแปลงนี้มันก็เปลี่ยนหลายเขาเรียกว่าอะไรเดียหลาย mindset เหมือนกันนะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเอิ่มอย่างผมอยู่สายวิจัยอะไรเงี้ยเมื่อก่อนก็ทำอีกแบบหนึ่ง Machine Learning ก็ทำกันอีกแบบหนึ่งแล้วพอ Generative AI มา Transformer อะไรพวกนี้มาก็ต้องปรับวิธีคิดใหม่หมดเลยเพราะว่างั้นมันก็จะวิ่งตามไม่ทันละนะครับเราก็จะเห็นว่าโอเคแนวคิดเดิมๆมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะใช้ไม่ได้เลยเนาะแต่มันก็จะมีความเหมาะสมในบางบริบทที่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าการที่เราเข้าใจเทคโนโลยีใหม่ๆมันก็ทำให้เราเห็นโอกาสใหม่ๆได้เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นโอกาสที่เอ่อยากที่จะหลีกเลี่ยงนะก็จะให้มองว่าตรงนี้มันคือความเปลี่ยนแปลงแล้วก็พยายามมองหาโอกาสกับมันให้ได้มากที่สุดนะครับมันก็เหมือนกับการเข้ามา AI มันก็เหมือนกับยกตัวอย่างก็อาจจะเหมือนกับเครื่องบินเนาะเออการเข้ามาของเครื่องบินถามว่าถ้าผมจะจากกรุงเทพไปเชียงใหม่หรือไปเชียงรายบ้างกลับบ้านอะไรเงี้ยมันก็มีวิธีการหลากหลายไม่ได้หมายความว่าพอมีเครื่องบินแล้วทุกคนจะต้องไปทางเครื่องบินกันหมดบางคนอาจจะสบายใจกับการขับรถไปบางคนก็อาจจะมีความสุขกับการนั่งรถไฟดูอะไรนะดูถนนหนทางต้นไม้ทิวทัศน์รอบๆไปไม่ได้ต้องการความเร่งด่วนของเวลาอะไรเงี้ยนั่งไปเรื่อยๆนอนตู้นอนไปก็ได้อะไรเงี้ยมันก็มีหลากหลายวิธีในการที่จะเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่พอมีเครื่องบินเข้ามาเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันก็มีโอกาสนะเออมันมีแบบไหนบ้างล่ะที่เราควรจะใช้เครื่องบิน AI ก็เหมือนกันตอนนี้เราก็เห็นว่าเอ้ย AI ก็เข้ามาเป็นเครื่องมือหนึ่งแต่ว่าการที่เราเข้าใจกระบวนการมันมากขึ้นเราก็จะได้มองเห็นความเป็นไปได้มากขึ้นเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า AI ทุกวันเนี้ยแม้มันฉลาดแค่ไหนมันไม่มี AI ตัวไหนที่มันทำงานได้เพอร์เฟกต์100%มันยังมีความผิดพลาดและมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้อยู่เสมออะไรเงี้ยการที่มัน generate ข้อมูลผิดๆมันก็ยังมีโอกาสขึ้นอยู่เสมอแต่ถามว่าเรากลัวตรงนั้นไหมเราก็อาจจะมองมันเป็นความเสี่ยงเนาะ แต่ถ้าเราจัดการกับมันได้โอกาสที่มันจะสร้าง benefit ที่มันจะสร้างมันก็อาจจะมากมายสร้างโอกาสมากมายเหมือนกับเมื่อกี้ว่าเอ่อเหมือนเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังก็คือเหมือนกับมีเครื่องบินน่ะถ้าถามว่ามันมีโอกาสยังไงบ้างนะก็สมมุติผมนั่งรถไฟหรือนั่งรถบัสจากกรุงเทพไปเชียงรายผมอาจจะใช้เวลาสัก12-13ชั่วโมงอยู่บนถนนทำอะไรไม่ได้เนาะนอนฟังเพลงนอนหลับอะไรอย่างเดียวอะไรเงี้ยเออแต่ถ้าผมนั่งเครื่องบินผมก็อาจจะไปถึงได้ในเวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งรวม process ในสนามบินอีกก็อีกสักชั่วโมงหนึ่งปลายทางต้นทางปลายทางก็อาจจะทำให้ผมสามารถเดินทางจากกรุงเทพไปถึงเชียงรายได้ในเวลา2ชั่วโมงสมมุตินะครับประมาณนี้เราก็เห็นว่าสัดส่วนความต่างของเวลามันก็คือโอกาสจาก12ชั่วโมงเป็น2ชั่วโมงแสดงว่าผมมีเวลาเพิ่มขึ้น10ชั่วโมงซึ่ง10ชั่วโมงเอาไปทำอะไรได้อีกเยอะแยะนะครับแต่ถามว่ามันมีความเสี่ยงไหม
มันก็มีแหละนะครับอย่างเช่นเอ่อเครื่องบินอาจจะตกก็ได้นะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเข้าใจว่าอ๋อมันก็ทุกอย่างมันก็มีโอกาสที่จะมีอุบัติเหตุได้เหมือนกันแต่ถ้าเรารู้ว่าตรงไหนมันเป็นความเสี่ยงอย่างเช่นเอ่ออย่างเช่นช่วงนี้เนาะอย่างเช่นช่วงนี้ความเสี่ยงก็คือถ้าไปในช่วงที่มันมีพายุฝนก็อาจจะเครื่องบินก็อาจจะตกหลุมอากาศนะครับถ้าเราไม่คาดเข็มขัดไม่ได้ระมัดระวังตัวก็อาจจะหัวอาจจะไปโขกไอ้ที่ไว้กระเป๋าข้างบนได้อะไรเงี้ยอาจจะล้มหรืออาจจะอะไรพวกเนี้ยอันนี้ก็ถือเป็นความเสี่ยงแต่ถามว่าถ้าเราเข้าใจมันดีพอเข้าใจความเสี่ยงแล้วเรารับมือกันมันได้ช่วงไหนที่ตกหลุมอากาศเราก็จะได้ยินเสียงกัปตันเขาแจ้งเตือนเราก็ทำปฏิบัติตามคำสั่งของกัปตันมันก็จบละอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ได้โอกาสอีก10 ชั่วโมงที่มันเหลือ AI ก็ทุกวันนี้ก็เหมือนกันการใช้งานมันก็มีขั้นตอนมีข้อควรระวังมีอะไรที่เราต้องรู้มันอีกพอสมควรเนาะแตกต่างจากวิธีการเดิมๆเลยแต่ถ้าเราเข้าใจมันดีพอเราก็รู้ว่าอ๋อโอเคถ้าเราจัดการกับความเสี่ยงเหล่านี้ได้ข้อควรระมัดระวังเหล่านี้ได้ที่เหลือมันก็คือโอกาสที่เราจะได้รับจากมันนะครับดังนั้นก็อยากจะให้อาจารย์ทุกท่านก็ลองมองตรงนี้ดูนะว่ามันยากแหละที่จะบอกว่าโหฉันจะไม่ใช้ AI ฉันจะไม่ให้เด็กๆใช้ AI อไออะไรเงี้ยแต่ก็พอมันอยู่ในกระแสแบบนี้แล้วถึงเราจะไม่ให้เขาใช้ในห้องเรียนกลับบ้านไปเขาก็ใช้ทำการบ้านใช้ในชีวิตประจำวันของเขาอะไรเงี้ยก็มองว่าตรงนี้มันก็เป็นบริบทใหม่ของของการใช้ชีวิตของทุกคนแล้วกันนะการเรียนการทำงานอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ AI น่าจะกลายมาเป็นเอ่อจิ๊กซอว์ตัวสำคัญตัวหลักของโลกนี้ไปละนะเราก็มองไปว่าพอมี AI มาแล้วเนี่ยเราจะต้องปรับตัวอะไรยังไงกันบ้างนะคนที่ปรับตัวได้ก็จะไปต่อได้ยาวๆนะครับขืนดุยเดินหน้าวิ่งสวนทางโลกที่พัฒนาไปอนาคตด้วย AI ด้วยแนวคิดโบราณโอเคนะครับ จริงฮะอันนี้จริงเลยนะครับเพราะว่าอย่างตอนนี้ก็เอ่อมันก็ถือว่าเป็นความท้าทายของคุณครูเหมือนกันเนาะของคุณครูเหมือนกันว่าพอ AI เข้ามาปุ๊บเด็กๆไปทางนั้นเราจะทำยังไงให้เด็กๆเขาสามารถใช้ AI ได้อย่างปลอดภัยอะไรพวกเนี้ยนะครับก็เลยเป็นที่มาของโครงการ AI Boost Up นี่แหละก็เราก็อยากให้คุณครูอาจารย์นะครับก็ลองประยุกต์ใช้ AI นะครับเพราะว่าเรามองว่าคนที่เป็นครูเป็นอาจารย์ที่คอยประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้น้องๆเนี่ยจะมีมุมมองนะครับที่ที่ดีนะครับต่อการสร้างประสบการณ์ใหม่แล้วกันถ้าเราถือว่าปัจจุบันอาจจะเป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่นะเพราะว่าของการเรียนรู้เนี่ยที่มันมีบริบทเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะครับคนที่อยู่ในวิชาชีพครูเนี่ยจะมองเห็นในมิติที่มันลึกซึ้งนะครับลุ่มลึกกว่าคนในวิชาชีพอื่นที่จะมาสร้างเขาเรียกอะไรเดี๋ยวสร้างกระบวนการเรียนรู้นะครับว่าจะต้องให้ความรู้ประมาณไหนจะต้องวัดผลอะไรยังไงบ้างเพื่อให้เอ่อเราสามารถบอกได้ว่าด้วยกระบวนด้วยกระบวนการเรียนรู้ใหม่ๆด้วยเครื่องมือใหม่ๆที่เป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเรายังจะเอ่อรักษานะครับอ่าศักยภาพในการเรียนรู้หรือพัฒนาการของเด็กๆได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้จนแบบทำให้พัฒนาการในการเรียนรู้ของเด็กเขาด้อยลงไปอะไรเงี้ยก็เราก็มองว่าวิชาชีพครูถือว่าเป็นกุญแจสำคัญเลยที่จะปลูกฝังให้เอ่ออนาคตเนาะของคนที่จะมาเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศหรือพัฒนาโลกนี้ให้มันดีขึ้นเนี่ยก็เริ่มต้นจากการศึกษานี่แหละนะครับแล้วก็มองเห็นโอกาสหลายๆโอกาสเหมือนกันนะครับในการที่จะเอา AI มาใช้ก็ โอเคนะครับวันนี้เราจะเกริ่นมานานแล้วครับเดี๋ยวผมอาจจะมีสไลด์ให้ดูนะครับให้ดูอยู่บ้างแล้วก็มีตัวผลงานที่อาจจะเคยทำมากันเนาะเพื่อแชร์อาจจะเป็นไอเดียให้อาจารย์นะครับว่าเดี๋ยวอาจบางท่านอาจจะมีไอเดียอยู่แล้วนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะยังนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรยังไงดีก็อาจจะลองดูจากตัวสตอรี่นะครับที่เอามาเล่าให้อาจารย์ทุกท่านฟังวันนี้นะครับ ระหว่างนี้ติดมีสงสัยอะไรตรงไหนสามารถส่งข้อความผ่านทางตัวอินบ็อกซ์ได้เลยนะครับตัวแชทนะครับหรือว่าเปิดไมค์ถามก็ได้นะครับยินดีนะครับโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตแชร์สไลด์นิดนึงนะครับ
แชร์สกรีนโอเคครับอาจจะผ่านมาครึ่งชั่วโมงแนะนำตัวอีกทีหนึ่งนะครับก็ผมโคนันนะครับชัชวาลศรีกิจการก็เป็นวิศวกรวิจัยอาวุโสนะครับเป็นนักวิจัยอยู่กลุ่มวิจัยปัญญาประดิษฐ์ของ NECTEC สวทชนะครับก็ปัจจุบันก็ถือว่าเป็นก็เป็นคณะทำงานขับเคลื่อนนะครับสนับสนุนการขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ทางด้าน AI อยู่นะครับเพราะถ้าหลายๆท่านเอ่อติดตามข่าวสารทางด้านนี้ก็อาจจะพอทราบมานะว่าตอนนี้ทุกประเทศนะครับเราก็ต้องมียุทธศาสตร์ทางด้าน AI ว่าเราจะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ยังไงนะครับก็ผมแม้จะเป็นนักวิจัยเนาะแต่ก็ทำงานกับทางด้านการพัฒนานะครับเอ่อศักยภาพของมนุษย์นะครับก็มีกิจกรรมอะไรต่างๆก็กับในหลายช่วงวัยนะครับและอย่างเห็นอันนี้ก็ทำงานกับน้องๆมัธยมนะครับมัธยมศึกษาอาชีวศึกษาในการที่จะทำพัฒนาพวกนวัตกรรมอะไรเพื่อชุมชนต่างๆนะครับก็จะมีหลายๆโครงการนะครับที่ทำอยู่ตอนนี้ก็เป็นที่ปรึกษาแล้วก็อาจจะเป็นเอ่อเป็นคณะทำงานหลักนะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆมีท่านบางท่านถามว่ามีเอกสารประกอบไหมเดี๋ยวเสร็จแล้วผม Export ตัวสไลด์ให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปแชร์ไว้ในตัว Open Chat ให้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของอ่าใช่ครับอาจจะไม่ได้ทำงานตัวหลักๆเนาะแต่ว่าในทีมเนี่ยก็จะแบ่งกันไปด้วยนะครับก็ไปทำพวก Open Thai GPT อะไรพวกนี้นะครับโอเคครับก็อาจจะเข้าไปช่วยแตะๆเนอะเพราะว่ามันก็มีหลายส่วนมากนะครับพอเราเห็น AI เข้ามาตอนเนี้ยก็ทีมงาน Nectech เนี่ยก็ต้องทำงานวิจัยไปด้วยนะครับแล้วก็ทำงาน support เอ่อ จะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเป็นอีโคซิสเต็มของ AI ในประเทศของเราไปด้วยนะครับก็อาจจะหลายๆท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับก็ถ้าเราไล่อันนี้ผมอาจจะไปเร็วๆเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ลงลึกอะไรบ้างนะครับเพราะว่ามันก็เป็นยุทธศาสตร์ที่อ่ามาสักพักหนึ่งแล้วอันนี้ก็น่าจะมาครึ่งค่อนแล้วนะครับที่สำคัญที่ทางทีมงานพวกเราดูแลกันอยู่ก็ เอ่อยุทธศาสตร์ที่จริงๆก็เข้าไปเข้าไปเอี่ยวนะเข้าไปเอาขาไปแตะกับเขาทุกยุทธศาสตร์ตั้งแต่1 ถึง 5นะครับแต่ก็หลักๆก็ยุทธศาสตร์ที่1ก็คือสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนเนาะเกี่ยวกับ AI ว่า AI มันเข้ามาตอนนี้แล้วเนี่ยในสาขาอาชีพต่างๆหรือว่าเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยควรจะต้องมีความรู้ความตระหนักรู้ทางด้าน AI ยังไงบ้างนะครับเพราะเราก็จะมองว่าถึงแม้หลายคนจะไม่ได้ใช้ AI ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่จำเป็นจะต้องทำความรู้จัก AI เพราะจริงๆแล้วถึงแม้เราจะไม่ใช้คนอื่นก็ใช้นะทุกวันนี้เราเห็นว่าสื่อต่างๆที่มันถูกเผยแพร่อยู่ในโซเชียลเนาะโอ้ถ้าใครที่แบบไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆว่าโอ้คลิปที่เราเห็นข่าวที่เราเห็นบทความที่เราเห็นมันถูกเจเนเรตมาด้วย AI นะหลายๆอย่างไม่ไม่ไม่ใช่สิ่งที่มีจริงอะเป็นสิ่งที่แบบมันถูกสร้างขึ้นมาอะไรเงี้ยถ้าช่วงนี้ถ้าใครติดตามเนาะถ่าย TikTok ถ่าย IG ถ่ายเฟซบุ๊กก็จะเห็นคุณลุงเลยนะคุณลุงติดเกาะอะไรเงี้ยแรกๆเราให้นึกว่าข่าวจริงนะเพราะว่าเอ่อลักษณะของคลิปที่ออกมามันก็เหมือนสำนักข่าวมากๆเลยดูแบบผ่านๆแบบไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจจริงๆก็คิดว่าเอ๊ะมันก็เหมือนมากๆเลยนะแต่พอเราเห็นมากขึ้นเราก็เริ่มโอ้โฮน่าจะไม่ใช่แล้วแฮะ พอหลังๆมาเราบอกโอ้โฮอันนี้ชัดเลยอะไรเงี้ยแต่เชื่อไหมว่ามันก็มีคนอีกจำนวนหนึ่งที่ไม่ไม่ทันได้สังเกตไม่ทันได้รู้ตัวด้วยว่าสิ่งที่เขาเห็นอยู่ตอนนั้นน่ะมันไม่ใช่เรื่องจริงแต่มันเป็นสิ่งที่เอไอมันสร้างขึ้นมาหมดเลยอะไรเงี้ยนะครับถ้าสร้างเพื่อเจตนาของความบันเทิงความขำขันมันก็เป็นเรื่องหนึ่งเนาะ แต่เราก็จะเห็นว่าหลายๆอย่างก็สร้างความเข้าใจผิดได้ง่ายๆเหมือนกันอะไรเงี้ยดูข่าวของอะไรนะคนจีนมาที่แบบว่าเห็นในโซเชียลแล้วก็แบบเหมือนมีข่าวไปสถานที่ท่องเที่ยวอะไรสักอย่างหนึ่งแต่พอไปจริงๆแล้วมันไม่มีอยู่เลยไม่มีจริงอยู่งั้นอะไรเงี้ยมันก็สร้างผลกระทบที่ที่น่าเป็นห่วงได้เหมือนกันนะครับโอเคครับ
แล้วก็ด้านinfrastructure นะอย่างเมื่อกี้ที่มีบางท่านพูดถึงลันตานะครับลันตาก็เป็น infrastructure ทางด้านของงานวิจัยเหมือนกันนะครับก็นิเทศสทชก็ดูแลตรงนั้นอยู่นะครับแล้วก็ด้านที่สำคัญมากๆนะครับก็คือด้านของกำลังคนที่บอกว่าเราจะต้องมีทักษะมีความรู้ความเข้าใจนะครับในแต่ละระดับเนาะก็แล้วแต่ว่าเราในบริบทของเราจำเป็นจะต้องเข้าใจมันมากแค่ไหนนะครับถ้าเป็นคนทั่วไปก็อย่างน้อยแค่แยกแยะให้ได้ว่าคอนเทนต์ไหนเป็น AI อันนั้นก็อาจจะเพียงพอแล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าคนที่จะเอามันไปใช้ไปต่อยอดนะครับเอาไปสร้าง innovation นะครับเป็น innovator เอาไปต่อยอดเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยก็ต้องมีความรู้ที่แบบเชิงลึกมากขึ้นนะครับมีความเข้าใจAI ในหลายๆตัวนะครับว่าที่มันมีอยู่ในตอนเนี้ยในความต้องการของเราจริงๆที่เราจะเอาไปใช้ได้เนี่ยมันแค่ไหนเนาะเพราะว่าการลงทุนมันก็มหาศาลเหมือนกันหมายความว่าและเอไอหลายๆตัวมันก็มาพร้อมกับต้นทุนทุกวันนี้คือยิ่งฉลาดต้นทุนในการจะต้องใช้มันหรือมีมันเนี่ยก็สูงไปด้วยนะครับแต่ถ้าเราอ่า ไม่มีความเข้าใจที่ดีพอเราอาจจะไปใช้ไปลงทุนที่มันเกินความจำเป็นได้เหมือนกันนะครับดังนั้นก็เรื่องนี้ก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจมันมากนะครับแล้วก็รวมไปถึงคนที่อยู่ในอ่าอยู่ในบทบาทสถานะที่จะต้องไปสร้างเอไอขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยอันนั้นก็จะต้องมีเอ่อมีมีความรู้ความเข้าใจอีก level หนึ่งว่าเราจะสร้างเอไอเพื่อจะให้คนอื่นใช้เนี่ยมันจะต้องมีข้อควรระมัดระวังอะไรบ้างอะไรพวกของจริยธรรมในการสร้างเอไอต้องเป็นยังไงบ้างเนาะแต่คนที่เอาไปใช้เอไอก็ต้องมีจริยธรรมการใช้เอไอเหมือนกันว่าเอาไปใช้ในแบบไหนอย่างเช่นเมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเอาไปใช้เพื่อความบันเทิงไม่ได้มีอะไรมากก็อาจจะพอได้แต่ว่าบางคนก็เอาไปใช้ในด้านที่มันทำให้ไปสร้างความเข้าใจผิดให้กับคนในสังคมอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องต้องให้ความระมัดระวังไว้ด้วยเนอะเรื่องของจริยธรรมเรื่องของกฎระเบียบกฎหมายพวกนี้มันก็เริ่มแอพพลายมากขึ้นเรื่อยๆก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าคนที่ไม่รู้ก็มีอีกเยอะนะเราจะคิดว่าเฮ้ยเราสร้างไว้แหละเราใช้ AI ทำไปแหละเดี๋ยวคนเขาเอ่อเขาเห็นเขาก็มีวิจารณญาณมีวิจารณญาณในการพิจารณาเองอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็ไปผลักภาระให้กับคนปลายทางก็อาจจะไม่โอเคนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เอไอมันเนียนมากเนาะเราจะเห็นว่ามันแทบจะแยกไม่ออกถ้าเราไม่ได้แบบใส่ใจไม่ได้แบบเพ่งพินิจดูดีๆบางครั้งก็แทบจะแยกไม่ออกเหมือนกันว่าอันนี้คือเอไอสร้างนะอะไรเงี้ยมันก็มีคนอีกจำนวนมากที่เขาอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญหรืออาจจะไม่ได้เห็นข้อมูลพวกนี้มามากนักทำให้เขามีความสามารถในการแยกแยะพวกนี้ไม่ได้นะครับแล้วเราไปหวังว่าเขาจะทำได้ก็อาจจะดูดูเอ่อดูเป็นความเสี่ยงจนเกินไปนะครับใช่ครับก็หลายๆท่านมีแชร์ประสบการณ์แล้วก็อะไรที่เคยเห็นมาก็ยินดีมากๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็น2ชั่วโมงนี้เราก็เป็นเซสชันในการนำเรื่องต่างๆมาแชร์กันเนาะช่วยแนะนำเครื่องอะไรนะผมพยายามเปิดอ่านอยู่นะครับเดี๋ยวนะเมื่อกี้แชทนะครับขอเปิดอ่านแชทนิดหนึ่งนะครับ ช่วยแนะนำเครื่องมือที่นำไปสร้างนวัตกรรมหน่อยนะคะโอเคครับเดี๋ยวมีตัวอย่างให้นะครับโอเคส่วนของเรื่องที่4ที่5เนี่ยเป็นเรื่องของการวิจัยพัฒนาและการต่อยอดแล้วเนาะก็ข้ามไปนะครับก็เรื่องของ AI Thailand นะครับก็มีความเคลื่อนไหวอะไรได้ก็สามารถเข้าไปที่เพจ AI Thailand Community นะครับหรือ ai.in.th นะครับก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับทางด้าน AI อยู่ในนั้นนะครับก็ไปอัปเดตกันได้นะครับอันนี้ผมข้ามไปก่อนเนาะ อันนี้เป็นคลิปที่หลายท่านน่าจะเคยเห็นอยู่แล้วนะครับว่าเอไอในทุกวันนี้เนี่ยมันมีมันมีความสามารถศักยภาพของมันไปไกลมากเลยเนาะนี่ผมดูคลิปให้ดูคลิปก่อน Hey, นะ how's it going? Hey there, it's going great. How about you? I see you're rocking an open AI hoodie. Nice choice. What's up with that ceiling about? Are you in a cool industry style office or something? Well, can you take a guess at what I might be doing based on what I'm showing you here? อันนี้ก็ถ้าถามว่า AI อย่างอันเนี้ยถ้าถามคนทุกวันเนี้ยว่าผู้ชายคนนี้คุยกับใครอยู่ก็ส่วนใหญ่น่าจะตอบได้ว่าคุยกับ AI เนาะแต่ถ้าเราเอาคลิปนี้ไปให้คนเมื่อสัก4-5 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วถามเขาว่าคุยกับใครอาจจะ
มีจำนวนหนึ่งนะอาจจะไม่ได้มากที่จะต่อว่า AI นะเพราะว่า AI ที่เราเห็นในคลิปเนี่ยเมื่อเทียบกับ AI เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยมันก็ไปไกลมากนะมันสามารถคุยได้อย่างเป็นธรรมชาติน้ำเสียงอะไรเงี้ยแทบจะแยกลำบากนะครับถ้าแบบไม่ได้ตั้งใจฟังไม่ได้ตั้งใจดูจริงๆเนี่ยก็อาจจะแยกไม่ออกเลยนะครับพอมันเป็นแบบนี้เราก็จะเริ่มเห็นว่าเมื่อก่อนที่เราเชื่อกันว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะทุกวันเนี้ยแม้ตาจะเห็นหูจะได้ยิน ก็ยังเชื่อลำบากอยู่เลยเชื่อยากอยู่เลยว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่สื่อหรือมันเป็นแค่เอ่อข้อมูลที่เอไอ generate ขึ้นมานะครับอันนี้ผมข้ามไปเลยแล้วกันเนาะว่าถ้าถามว่าเอไอไปใช้ยังไงบ้างเนี่ยทุกวันนี้เข้าไปเซิร์ชดูในข่าวอะไรพวกเนี้ยนะครับดูในพวกเว็บไซต์ข้อมูลบทความอะไรพวกเนี้ยเราจะเห็นการนำเอไอไปประยุกต์ใช้เนี่ยแทบจะทุกเซกเตอร์แทบจะทุกอุตสาหกรรมแล้วว่าจะมากจะน้อยแค่ไหนก็แตกต่างกันแต่ระบบและความพร้อมอะเนาะแต่ก็เราจะเห็นว่าแทบทุกที่นะครับเอาเอไอไปใช้นะเราหันมองรอบตัวตอนนี้ก็โอ้โฮรอบตัวมันมีเอไอเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วนับวันมันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นเอไอที่ทาง Nectech ร่วมกับทางทางด้านสื่อสารมวลชนเนาะแล้วก็คุณเอ่อสุทธิชัยนะครับก็คุณกิตติตอนนั้นก็ทำเป็นตัวเอไอที่สามารถคุยโต้ตอบได้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราก็เห็นว่าโอ้โฮมันก็ไปไกลกว่านี้มากแล้วอันนี้น่าจะประมาณสักอืมน่าจะก่อนโควิดด้วยซ้ำมั้งก็7-8ปีผ่านมาแล้วนะครับแต่เราเห็นว่าโอ้โฮ7-8ปีมาเนี่ยตอนนี้เราสามารถเอาหน้าเราเองเนาะเข้าไปใส่แล้วเอาเสียงของเราใส่เข้าไปอย่างเงี้ยใช้เวลาในการโคลนเสียงอาจจะพูดไปแค่แบบเอ่อ30วินาทีนะผมเห็นบางแพลตฟอร์มก็ใช้เสียงของเราเองนับไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อะไรเงี้ยสัก30วินาทีอะไรเงี้ยมันก็โคลนเป็นเสียงของเรามาได้อาจจะไม่ได้100%เป๊ะแต่มันก็ฟังผ่านๆเผินๆมันก็มีเค้าโครงของเนื้อเสียงของเราได้อะไรเงี้ยพอมันเป็นแบบนั้นปุ๊บมันก็เอาไปต่อยอดเป็นสื่ออะไรต่างๆแทนเราได้เยอะมากๆเลยเหมือนกันนะครับเอาหน้าเราใส่เข้าไปเอาเสียงที่เราไปโคลนมาก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับอามีอ่ามีท่านถามมาว่าเอ่มองหาความเป็นไปได้ที่จะใช้ที่จะสร้างเอไอออฟไลน์สำหรับประมวลผลในเครื่องคอมโน้ตบุ๊กไปจนถึงมือถือแล็ปท็อปแต่ละ อืมจริงๆโมเดลที่มันฟรีอยู่ตอนเนี้ยเราสามารถลงในเครื่องได้เนาะแต่ก็อาจจะเป็นเครื่องที่มีสเปกสูงนิดหนึ่งซัปพอร์ตพวก GPU RAM ก็อาจจะสัก16กิกอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ไปโหลดไอ้พวกโมเดลพวกแบบอะไรนะ Ollama อะไรพวกเนี้ยลงในเครื่องก็พอได้นะครับก็อาจจะใช้โมเดลที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับพวก Gemma อะไรพวกเนี้ยก็พอประมวลผลในเครื่องได้เพราะผมก็ใช้หลายๆงานผมก็ใช้ โซลูชันประมาณนี้เหมือนกัน แต่ก็ใช้เป็นแบบ Personal เนาะถ้าเราจะเอาไปเซอร์วิซไปโฮสต์ให้กับคนอื่นเข้ามาใช้ด้วย อันนั้นก็ประเด็นเรื่องของทรัพยากร Infrastructure พวกเนี้ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงอยู่เหมือนกันนะครับ อยากให้แนะนำเอไอที่ใช้ในการสร้างเรื่องคล้ายเรื่องจริง สร้างอินโฟกราฟิกนวัตกรรมอ๋ออันนี้ผมใช้อยู่เป็นประจำเลยเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับเดี๋ยวอาจจะพาทำไปด้วยนะครับถ้าท่านไหนที่สะดวกก็อาจจะลองเล่นไปด้วยกันเลยนะครับโอเคอันนี้เป็นโอเคอันนี้ทางด้านการศึกษาเนาะก็เป็นแชตบอตนะครับอันนี้ทำร่วมกับทางทีมผมก็ทำร่วมกับทางสสวทนะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมานี่แหละเพราะว่าช่วงโควิดมาก็ไม่สามารถที่จะจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนได้เนาะเราก็ไปช่วยกันคิดว่าถ้าจะต้องปรับประสบการณ์การเรียนรู้รูปแบบการเรียนการสอนใหม่โดยที่ไม่สามารถเรียนแบบ on-site ได้เนี่ยจะเป็นยังไงตอนนั้นเราก็ทำออกมาเป็นแชตบอต นะครับซึ่งก็ใช้มาจนถึงทุกวันนี้ก็ได้เป็นตัวอย่างนะครับอันนี้คุณซีนะเขาก็เอาไปรีวิวให้นะครับAI สามารถสอนและเป็นติวเตอร์เราได้สำหรับคนที่บอกว่าเรียนเลขไม่เก่งเลยอยากได้ติวเตอร์ส่วนตัวค่ะวันนี้พาคุณรู้จักกับแมทเมียวค่ะ
แมทเมียวนะคะคือแชทบอทที่พัฒนาโดยสสวทและ Nectech สามารถใช้งานได้ง่ายๆผ่านไลน์ค่ะภายในประกอบไปด้วยแหล่งรวบรวมสื่อประกอบการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายมีครบเลยตั้งแต่หนังสือเรียนสื่อประกอบการเรียนรู้เลขนะคะในคลังความรู้สายแมทวิธีทัศน์บทเรียนก็มีจากโครงการออนไลน์โปรเจกต์14ที่ตัดเฉพาะหัวข้อให้นักเรียนเลือกเรียนรู้ได้ตรงจุดเลยนอกจากนี้ก็มีระบบทดสอบเพื่อให้นักเรียนทดสอบความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลารู้ผลทันทีและยังสามารถแยกดูคะแนนรายหัวข้อของตัวเองให้รู้ว่าตัวเองออนเรื่องไหนจะได้เสริมความรู้ได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นค่ะโอเคนะครับก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะฮะที่เอา AI ไปใช้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ตัวเดียวกันแต่ว่าเป็นอีกคนหนึ่งบอสก็นำเสนอแมทเหมียวผู้ช่วยพิชิตคณิตศาสตร์ม.ปลายให้ได้เกรด 4 ไม่ว่าจะเป็นคุณครูหรือว่านักเรียนก็ถูกใจอย่างแน่นอนอันดับแรกแอดไลน์ตามนี้ได้เลยหรือจะกดที่ลิงก์ใต้หน้าโปรไฟล์ก็ได้บอสแปะไว้ให้แล้วเมื่อกดเพิ่มเพื่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถมาตั้งค่าได้เลยว่าเราเป็นคุณครูหรือว่านักเรียนหน้าต่างและก็เมนูต่างๆเนี่ยสามารถกดเลือกเล่นได้ตามใจชอบได้เลยในฝั่งคุณครูเนี่ยเขามีระบบจัดการห้องเรียนด้วยนะบอกได้เลยว่าถูกใจกับคุณครูยุคใหม่อย่างแน่นอนในส่วนของนักเรียนก็สามารถใช้แมทเหมียวในการทบทวนบทเรียนเนื้อหาคณิตศาสตร์ได้เขารวบรวมสื่อการเรียนรู้มาให้แบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นหนังสือเว็บไซต์คลิปวิดีโอสอนบอกเลยว่าปังมากแมทเหมียวตัวนี้เขาเป็นแชทบอทที่มาจากสสวทแล้วก็สวทชแปลว่าเนื้อหาก็ครบเครื่องเรื่องคณิตศาสตร์ม.ปลายอย่างแน่นอนน้องๆคนไหนที่เรียนคณิตศาสตร์ในห้องแล้วรู้สึกว่าไม่ทันเพื่อนก็สามารถมาทบทวนกันได้กับแมทเหมียวและฟีเจอร์ที่น่าจะถูกใจหลายๆคนก็คือการทำแบบฝึกหัดหรือว่าแบบทดสอบมีครบทุกเรื่องของม.ปลายไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์หลักหรือว่าคณิตศาสตร์เพิ่มเติมเรื่องหัวข้อในการทดสอบเองได้จะดูคลิปเนื้อหาก่อนทำแบบทดสอบก็สามารถทำได้เหมือนกันเขามีลิงก์กับ YouTube ไว้ให้แล้วกดปุ๊บก็ดูได้ปั๊มไม่ต้องไปค้นหาเนื้อหาให้ยุ่งยากเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถมาตะลุยโจทย์คณิตศาสตร์แบบนี้ลงไปได้เลยเมื่อเรากดเลือกตอบไปแล้วเขาก็จะมีคะแนนบอกให้รู้ผลได้แบบทันทีบอกเลยว่าปังเวอร์แต่ถ้าต้องการดูคะแนนของตัวเองก็สามารถพิมพ์ลงไปได้แบบนี้แค่นี้ก็สามารถดูได้เลยว่าเรื่องไหนที่เรายังพิชิตไม่ครบเป็นอีกหนึ่งแชทบอทดีๆที่บอสอยากจะมาแนะนำกันถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ให้คอมเมนต์คำว่าแมทเหมียวอย่าลืมส่งต่อไปให้เพื่อนๆหรือว่านักเรียนดูด้วยนะโอเคครับนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เขาไปทำรีวิวมานะครับก็อันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะครับเพราะว่าเขายังเรียกชื่อผิดอยู่เลยนะจริงๆต้องแมทเมียวนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมการศึกษาแบบหนึ่งนะว่าถ้าเราตั้งโจทย์ว่าไม่เราอยากจะเปลี่ยนรูปแบบการเรียนรู้ใหม่โดยที่ไม่ต้องไปยึดกับในห้องมากอาจจะใช้ในเป็นถือว่าเป็นสื่อเสริมได้นะครับหรือว่าให้น้องๆเข้าไปทบทวนนอกเวลาหรือว่าในช่วงเวลาที่ตัวเองสะดวกอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งในการเรียนรู้ของเด็กๆนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ทดสอบกันมาแล้วก็ใช้งานกันมาน่าจะประมาณสัก 2-3 ปีมาแล้วนะเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมาตัวนี้ก็เป็นของขวัญวันครูนะครับของกระทรวงศึกษาก็ตอนนี้มีคนเข้ามาใช้กันก็หนาแน่นนะครับก็เป็นโจทย์ของทางทีมงานว่าจะสเกลทรัพยากรได้ยังไงเพราะว่าอย่างของตอนนี้อย่างของแมทเมียวเมื่อกี้นะครับก็เวลาที่ใช้งานก็จะมักจะเข้ามาใช้งานในช่วงเวลาใกล้ๆกันก็คือช่วงเช้าของแต่ละวันที่แบบอาจจะมีการจัดการการเรียนการสอนของวิชาคณิตศาสตร์อะไรเงี้ยนะครับก็ความ challenge ด้านการบริหารจัดการทรัพยากรก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ทางทีมก็ต้องรับมือนะครับหลังจากนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้วิชาคณิตศาสตร์เนาะอันนี้ก็เป็นวิชาฟิสิกส์นะครับอันนี้เป็นน้องๆนะครับน้องๆมัธยมศึกษาแล้วก็คุณครูที่มาฝึกทักษะวิจัยที่ Nectech เมื่อปีที่แล้วนะครับเขาก็ไปช่วยกันทำแชทบอทขึ้นมาตัวหนึ่งเอาไว้สำหรับทบทวนนะครับแล้วก็สอนวิชาฟิสิกส์นะครับแต่ว่าทำให้มันดูเป็นลักษณะของเกมจะได้ไม่รู้สึกแบบเป็นทางการแล้วก็ตึงเครียดมากเกินไปนะครับก็ถือว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของการเรียนรู้นะครับสวัสดีและนี่คือเรื่องราวของพวกเราที่ Lab STU Lab ของพวกเรามีนักวิจัยพี่เลี้ยงที่ใจดีมากๆนั่นคือคุณชัชวาลสังคีตการหรือพี่โคนันแล้วพวกเราทำอะไรกันบ้างนั้นมาดูกันเลยพวกเราเน้นไปที่การพัฒนา AI ให้เข้าใจมนุษย์มากยิ่งขึ้นผ่านการสื่อสารหลักอย่างข้อความและเสียงโดยเฉพาะแชทบอทพวกเราได้วางแผนการทำสตอรี่บอร์ดแบ่งงานรับผิดชอบตามความถนัดและความสนใจไม่ว่าจะเป็นกราฟิกโค้ดเนื้อหาเพลงจนออกมาเป็นเจ้าทีต้าน้อยแชทบอทที่รอบรู้เนื้อหาวิชาฟิสิกส์คุณผู้ฟังคะค
คุณเคยประสบปัญหาเรียนฟิสิกส์ไม่รู้เรื่อง เรียนในห้องเรียนไม่เข้าใจหรือไม่ วันนี้พวกเราขอเสนอแชทบอททีตาที่จะช่วยให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่เรียนไม่เข้าใจหรือต้องการทบทวนความรู้ สามารถเรียนรู้ผ่านเจ้าตัวแชทบอทเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแม่นยำโดยมีเรื่องราวแห่งโลกฟิสิกส์ที่น่าติดตามและหนังสือที่สามารถทบทวนความรู้ได้เท่าที่ต้องการ ถ้าคุณอยากได้ประสบการณ์เหล่านี้อย่าลืมแอดทีตาตัวทีต้าเนี่ยก็จริงๆก็มองเป็นนวัตกรรมแบบสองมิติก็ได้เนาะสองมุมนะครับ มุมหนึ่งก็คือตัวตัวทีต้าเองเนี่ยก็เป็นเอาพุทของมันแล้วกันเอาพุทที่เป็นแชทบอทเป็นเขาเรียกว่าเป็น educational chatbot เนาะเป็นแชทบอททางด้านการศึกษาอะไรเงี้ยก็มองว่าตัวมันก็เป็นนวัตกรรมหนึ่งเหมือนกันทั้งนวัตกรรมด้านการศึกษานะครับ อีกอันหนึ่งก็คือวิธีการได้มาของตัวทีต้าหรือตัวแชทบอทตรงเนี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นกระบวนการการเรียนรู้อาจจะอยู่ในลักษณะของเป็นproject based เนาะ learning อะไรเงี้ยซึ่งก็เราก็รู้แล้วว่าproject based learning ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมกระบวนการการศึกษาด้านกระบวนการการศึกษาเหมือนกันว่าการเรียนไม่จำเป็นจะต้องนั่งฟังอยู่อย่างเดียวนะครับเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ด้วยวิธีการต่างๆอย่างเช่นทำเป็น gamification ทำเป็นpersonalized learning หรือว่าเป็น project based อย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาทำระหว่างที่เขาทำมันก็ได้ผ่านกระบวนการเรียนรู้ในต่างๆด้วยนะครับไม่ว่าทำความเข้าใจเทคโนโลยีทำความเข้าใจโจทย์นะครับเพราะว่าระหว่างทำเขาก็ต้องเจอปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายการทำงานร่วมกันการคิดวิเคราะห์อะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับซึ่งอย่าง project based learning อะไรพวกนี้การดีไซน์การเรียนรู้เหล่านี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมของการศึกษาเหมือนกันนะครับก็อย่างที่บอกว่าไม่จำเป็นจะต้องทำออกมาเป็นแอปพลิเคชันเนาะอาจจะออกมาเป็นกระบวนการต่างๆก็ได้นะครับที่สามารถเอาไปต่อยอดใช้จริงได้นะครับในบริบทของการเรียนนะครับอาจจะเป็นแบบพวก flip class อะไรที่เราเคยรู้จักกันอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมอาจจะข้ามไปก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับก็คือเราอาจจะมีพวกบทเรียนอะไรต่างๆนะครับก็หลายท่านอาจจะเคยเห็นพวกแบบPDF Chat PDF เนาะอันนี้ก็เป็น Product หนึ่งของทาง Nectech นะครับเรียกว่า Doc Chat ก็คือสามารถอัปโหลดนะครับอัปโหลดไฟล์เอกสารความรู้บทความอะไรต่างๆนะครับหนังสือเรียนอะไรต่างๆอะไรเงี้ยใส่เข้าไปแล้วก็สามารถพูดคุยต่างๆในนี้ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ หรือว่าอันนี้ก็เป็นตัว consult นะให้คำแนะนำนะครับอย่างนี้ก็ทำเป็นตัว proposal เนาะ project proposal โครงงานของน้องๆนะครับก็สามารถเข้ามาทดสอบนะเขาเรียกว่าเป็นอะไรเดี๋ยวเข้ามาคล้ายๆว่ามาปรึกษาว่าโครงการของเขาที่เขาเขียนมาเนี่ยมันครอบคลุมรอบด้านดีแล้วหรือยังมีจุดไหนที่จะต้องปรับปรุงอะไรบ้างอะไรเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่เอามาไว้ให้คำแนะนำนะครับเขาอาจจะมีงานมีการบ้านมี assignment อะไรอยู่แล้วเนาะแทนที่จะรอให้เราตรวจเขาอาจจะไปคุยกับ AI มาก่อนแชทบอทมาก่อนเพื่อแบบปรับงานของเขาให้มันดีขึ้นให้มันสมบูรณ์มากขึ้นก่อนที่จะsubmit ส่งกลับมาให้เราอะไรพวกนี้ซึ่งตัวแชทบอทที่เห็นเราก็ต้องเป็นคนที่สร้างขึ้นมาเนาะเพื่อจะให้กำหนดกรอบความคิดของมันว่าบอทตัวเนี้ยถ้าเราจะให้มันแนะนำทางด้านนี้อย่างผมก็จะมีบอทที่ให้คำแนะนำทางด้านการสร้างนวัตกรรมอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ก็ดูแลน้องๆทำนวัตกรรมในปีหนึ่งก็หลายพันคนนะก็ซึ่งมันมีความเป็นไปได้ยากมากที่จะนั่งคุยกับเขาทีละคนเป็นเวลาแบบ5นาทีหรือ10นาทีหรือ15นาทีหรือครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยเราก็ให้เขาไปคุยกับ AI สักตัวหนึ่งก่อนที่จะสร้างขึ้นมานะครับเดี๋ยวถ้าสนใจก็เดี๋ยวอาจจะแชร์ตรงนั้นให้ดูด้วยนะครับซึ่งเราก็จะไปกำหนดไปพร้อมนะเขาเรียกว่าพร้อมเนาะก็คือไปกำหนดไว้ว่าAI ตรงเนี้ยควรจะต้องมีมุมมองแบบไหนมีกระบวนการคิดยังไงบ้างเป้าหมายของ AI ตัวนี้ควรจะต้องทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อย่างเช่นผมให้เขาเป็นที่ปรึกษาทางด้านการพัฒนานวัตกรรมก็จะใส่เข้าไปว่ามุมมองที่เราอยากจะให้มันให้มันมีอยู่ในนวัตกรรมต่างๆก็อย่างเช่น
ทำขึ้นมามันต้องเป็นที่ต้องการนะไอ้คำว่ามีที่ต้องการมันต้องดูตรงไหนบ้างมีหลักฐานตรงไหนที่สามารถเอามาใส่ในตัวโครงการเพื่อให้กรรมการหรือคนที่เขามาฟังเนี่ยคล้อยตามเชื่อถือนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังนำเสนอปัญหาที่เราพิกอัพมาทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กลุ่มเป้าหมายเขาต้องการจริงๆไม่ใช่เรามโนขึ้นมาเองอะไรเงี้ยรวมถึงใส่เรื่องของความเป็นไปได้นะว่าสิ่งที่เรากำลังคิดโซลูชันที่เรากำลังคิดเนี่ยด้วยเทคนิคเทคโนโลยีด้วยทักษะที่เรามีเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้จริงๆใช่ไหมมันมีความเป็นไปได้ที่มันจะสร้างขึ้นมาและแก้ปัญหานั้นจริงๆได้ใช่ไหมแล้วอันสุดท้ายก็คือเรื่องเมืองมีความยั่งยืนจริงๆใช่ไหมเราไม่ได้ทำมันต่อมันจะยังไปต่อได้ใช่ไหมอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นการแบบกรอบแนวความคิดเฟรมเวิร์กไว้นะเวลาที่น้องๆมาคุยด้วยเขาก็จะได้align ตามตามตามแนวทางนี้นะครับก่อนที่เขาจะมาคุยกับเรามันก็ทำให้เวลาที่เราคุยกับเขาจริงๆอาจจะไม่เวลาอาจจะไม่ต้องใช้เวลาคุยกันเป็นชั่วโมงอาจจะสัก10นาที15นาทีมันก็จะเห็นแบบพอยต์สำคัญละเพราะว่าเขาก็ไปทำการบ้านมาระดับหนึ่งแล้วอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นแชทบอทนะครับอันนี้ก็เอาไปต่อกับพวก LLM ลองเอามาเล่นดูอันนี้ก็ลองเข้าไปคุยดูได้นะครับอาจจะยังไม่ได้ฉลาดเท่ากับ ChatGPT นะก็เอาไปคุยเล่นๆขำๆดูได้นะครับก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่จริงๆวันนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงเนาะก็จะเป็นตัวอับดุลแพลตฟอร์มนะครับซึ่งก็อยู่ใน AI for Thai ของ Nectech ตรงนั้นก็สามารถเอาไปต่อกับทางLLM โมเดลต่างๆที่ทางอาจารย์อาจจะมีอยู่แล้วนะครับก็เอาไปเชื่อมต่อตรงนั้นได้แล้วก็ตัวอับดุลแพลตฟอร์มตรงเนี้ยก็จะเป็นตัวกลางนะครับรับข้อความกับจากผู้ใช้เนาะแล้วก็ยิงไปหาตัว AI ที่อาจารย์อาจจะมีการพร้อมอาจจะมีการเซตsystem prompt หรือว่าพวก persona บุคลิกอะไรพวกนี้ไว้ให้หรือว่าเซต task เซตนั้นไว้ให้นะครับก็อาจจะไม่ต้องเสียเวลามานั่งทำไอตัวเว็บฮุกในการเชื่อมต่อนะครับตัวอับดุลนี้ก็จะเชื่อมต่อให้นะครับก็แค่ไปเตรียมองค์ความรู้นะครับเตรียมเฟรมเวิร์กเทมเพลตในการอ้างอิงองค์ความรู้ตรงนั้นก็ผ่านตรงนี้ได้นะครับก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับก็educational chatbot น่าจะเห็นกันอยู่เยอะพอสมควรในการนำมาใช้เนาะแต่ว่าเรื่องของความถูกต้องของข้อมูลอันนี้ก็ยังเป็นส่วนที่เรายังต้องให้ความสำคัญอยู่มากๆนะครับโดยเฉพาะวงการศึกษาที่บอกว่ามันก็เป็นสิ่งที่เข้าถึงง่ายสำหรับเด็กๆในยุคนี้เนาะแล้วก็อืมถ้ามันไม่มีการควบคุมดูแลให้ดีเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะส่งต่อข้อมูลที่ผิดๆไปได้ง่ายเหมือนกันเพราะว่าสำนวนโวหารของเอไอในยุคนี้เนี่ยมันฟังดูดีมากๆเนาะฟังดูน่าประทับใจฟังดูเหมือนเป็นคนที่รู้ทางด้านนั้นจริงๆแต่ถ้าเราตรวจสอบอย่างอย่างระมัดระวังหรือว่าอย่างละเอียดถี่ถ้วนเราก็จะเห็นว่ามันก็มีความผิดพลาดในเนื้อหาที่มัน generate มาให้อยู่เนืองๆอยู่นะอะไรประมาณนี้แล้วก็มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องให้ภูมิคุ้มกันกับเด็กๆมากเหมือนกันว่าเขาสามารถใช้ได้นะแต่เขาจะต้องตรวจสอบตรวจทานความถูกต้องของข้อมูลที่เขาได้รับอยู่เสมอแม้มันจะฟังดูน่าเชื่อถือแต่ก็อย่าเพิ่งเชื่อมันสนิทใจอย่าลืมที่จะ cross check double check ความถูกต้องอยู่เสมออะไรพวกนี้นะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เอ่อเราก็ต้องให้ไปด้วยนะครับ อันนี้อาจจะไม่ต้องพูดถึงแล้วเนาะอาจารย์แต่ละท่านน่าจะใช้กันจนพรุนแล้วล่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นChatGPT Gemini นะแต่ละตัวก็จะมีความจุดเด่นเนาะแล้วจุดเด่นที่มันแตกต่างกันอันนี้แล้วแล้วแต่ความชอบแล้วล่ะนะว่าจริตของแต่ละคนชอบแบบไหนนะมันไม่มีตัวไหนที่แบบเก่งสุดนะครับมันอาจจะมีแล้วแต่ว่าเราชอบในโทนแบบไหนปัจจุบันอย่างพวกการสืบค้นข้อมูล ถ้าเป็นสมัยก่อนผมก็ชอบใช้พวก Perplexity นะครับเพราะว่ามันไม่ได้แค่ generate อย่างเดียวนะมันมีการใช้แหล่งอ้างอิงมีการให้แหล่งอ้างอิงมาด้วยอะไรเงี้ยแต่พอ Google กระโดดเข้ามาตอนนี้น่าจะเต็มตัวแล้วมั้งนะครับก็มีตัว Gemini ตัวใหม่ที่ออกมาก็รู้สึกโอ้โหการค้นด้วยความที่เขาก็อยู่ในตระกูลเดียวกันเนาะ Google กับ Gemini อะไรเงี้ยความสามารถในการค้นคว้าของมันสืบค้นของมันก็ไปได้ไกลมากๆเลยนะครับแต่ถ้าในมุมของการเขียนบทความเรียบเรียงเนื้อหาอะไรเงี้ย
ผมก็ยังชอบChatGPT กับตัว Claude อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าใครจะใช้ชอบตัวไหนนะครับแต่ว่าก็อยากให้ลองใช้หลายๆตัวดูแล้วก็ลองเปรียบเทียบดูว่าในงานแต่ละอันที่เราใช้ในแต่ละทาสที่เราใช้เนี่ยจะชอบตัวไหนนะครับ มีเมื่อกี้มีอาจารย์บอกว่ากำลังประเมินอยู่น่าสนใจมากเลยครับอาจารย์เมื่อกี้เห็นเนาะกำลังรอประเมินศักยภาพของตัวล่าสุดนะครับโดยเฉพาะ GPT-5 ครับโอเคถ้าได้ผลยังไงอย่าลืมกลับมาแชร์ด้วยนะครับเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็ตอนนี้เราก็เห็นว่าโหทุกตัวมันก็มีจุดเด่นมีข้อดีของมันเนาะแต่เราก็จะพยายามหาเหมือนกันว่าถ้าจะใช้ในแต่ละทาสเนี่ยสมมุติว่าผมอยากจะให้มันช่วยเรียบเรียงเนื้อหาสร้างบทเรียนขึ้นมาควรจะใช้ตัวไหนอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ผมอาจจะไม่ได้เป็นคนทำคอนเทนต์ครีเอเตอร์ทางด้านการศึกษาเนาะอาจารย์น่าจะให้คำตอบที่ดีกว่าผมได้นะครับ โอเค อันนี้เราก็เห็นกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแหละนะครับว่าข้อมูลที่เราเห็นอยู่ในเอไอเนี่ยถ้าเราไม่ไม่สังเกตให้ดีเนี่ยมันก็ดูยากเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างผมถามไปทำไมพระอาทิตย์ร้อนเนี่ยแล้วก็ดูผ่านๆมันก็ดูถูกต้องอยู่เนาะก็ไม่มีอะไรที่มันดูผิดปกติเลยแต่ถ้าเรามาอ่านโดยละเอียดผ่านหูผ่านตาทุกตัวแล้วก็เห็นว่าอ๋อมันมีอย่างคำว่าแก๊สฮิโดรเจนตรงเนี้ยที่มันเขียนผิดอะไรเงี้ยนะฮะ แต่อันนี้มันเป็น ChatGPT มันเมื่อสักปีที่แล้วล่ะนะครับแต่ปัจจุบันมันก็ไปได้ไกลแล้วเหมือนกันแต่เราก็ยังเห็นว่าถึงแม้ตรงนี้มันจะเขียนไฮโดรเจนถูกแต่ในมุมอื่นก็ไม่ได้หมายความมันจะถูกต้องเสมอไป100%มันก็ยังมีความเสี่ยงที่จะสร้างข้อมูลผิดๆมาอยู่นะครับถ้าเรารู้สึกว่าเราจะต้องใช้เนื้อหาคอนเทนต์นี้ในการสอนต่ออะไรเงี้ยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องตรวจสอบความถูกต้องอยู่เสมอ นะครับเพราะว่าบางอย่างมันเขียนมามันก็ make sense เนาะอย่างทุกวันนี้เอ่อความเป็น confabulation ของมันก็คือมันอาจจะข้อมูลที่มันไม่รู้นะแต่ว่าการเติมข้อมูลของมันเติมคำในช่องว่างของมันอะมัน make sense มัน make sense มากขึ้นเรื่อยๆจนบางครั้งเราไม่ทันได้ฉุกคิดว่าเอ๊ะข้อมูลที่เราเห็นตรงนั้นน่ะมันใช่ข้อมูลจริงๆหรือเปล่านะครับอย่างอันเนี้ยถ้าเราดูอันนี้ เป็นสีม่วงแล้วเนาะอันนี้ก็คือเป็น ChatGPT ตัวที่จ่ายตังค์นะเมื่อกี้เป็นตัวสีเขียวนี่คือตัวฟรีนะครับเราก็บอกว่าตัวฟรีมันก็แหงแล้วมันก็มีความผิดพลาดได้อยู่แล้วนะเราไปใช้ตัวจ่ายตังค์พอตัวจ่ายตังค์มาปุ๊บเราก็เห็นว่าเอ๊ะอย่างน้อยคำว่าไฮโดรเจนมันเขียนถูกแล้วนะครับแต่ถ้าเราไม่เอะใจไม่ติดใจสงสัยอะไรเงี้ยเราก็อาจจะก๊อบปี้ไปแล้วก็คิดว่าให้ตัวฟรีมันก็ต้องถูกแต่เราก็อาจจะไม่ได้เอะใจว่าคำว่า 5,500 องศาเซลเซียสตรงเนี้ยมันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องไหม15 ล้านองศาเซลเซียสตรงเนี้ยถูกต้องไหมหรือชื่อปฏิกิริยากระบวนการนิวเคลียร์ฟิวชันตรงเนี้ยมันถูกต้องจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเราแบบแค่อ่านผ่านๆแล้วรู้สึกว่ามันก็ดูถูกนะมันก็ดูถูกต้องนะซึ่ง100 ครั้งถ้ามันผิดสัก2-3 ครั้งอะไรเงี้ยแล้วมันกลายเป็น2-3 ครั้งนั้นเราเอาไปใช้จริงๆเนาะแล้วก็โอ้โฮมันก็อาจจะมีคนที่แบบพร้อมที่จะเชื่อในในในข้อมูลที่มาจากเราอันนี้ก็ต้องเป็นความระมัดระวังเหมือนกันนะครับอย่างผมจะใช้ข้อมูลจากเอไอเอาไปเล่าอะไรต่อเงี้ยก็ต้องตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกนะเพราะว่าเวลาไปสอนโอ้โฮบางทีหลายร้อยคนหรือเป็นพันคนอะไรเงี้ยถ้าเขาไม่ได้เอะใจว่าไอ้สิ่งที่ผมเอามานั้นน่ะมันถูกต้องหรือเปล่าเขาก็อาจจะพร้อมที่จะเชื่อในสิ่งที่ที่เราสื่อสารออกไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับอย่างเด็กๆอะไรเงี้ยโอ้โฮบางครั้งเด็กก็เอ่อศรัทธาในตัวคุณครูอยู่แล้วเนาะเขาอาจจะคิดว่าสิ่งที่คุณครูเตรียมมาให้หรือว่าเอามาเล่าให้เขาฟังมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง100%อยู่แล้วอะไรเงี้ยหรือบางทีหลายๆคนก็อาจจะแบบบางครั้งเราก็อาจจะตรวจสอบมาแล้วนะแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะไอ้ที่เราเอามาอีกทอดหนึ่งอะมันมันถูกต้องจริงหรือเปล่าทุกวันนี้เวลาเราเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเนี่ยในยุคของ Social Media เนาะยุคเว็บ 2.0 สมัยก่อนเนี่ยข้อมูลเราก็ระมัดระวังระดับหนึ่งแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นองค์ความรู้หรือเปล่านะหรือมันเป็นแค่ความคิดของคนเพราะว่าความคิดมันอาจจะไม่ใช่เป็นแฟกต์ก็ได้มันก็มีโอกาสที่จะมีความผิดพลาดได้เหมือนกันนะครับแต่เอ่อพอในยุคของเอไอตอนเนี้ยสิ่งที่เราจะเห็นน่ะมันเป็น AI generated content มากขึ้นเรื่อยๆ
นะครับเมื่อก่อนเราอาจจะบอกว่าเอ้ยถ้าจะไปค้นคว้าหาข้อมูลเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีลิงก์ของเว็บที่เราไปเอามานะถึงจะดูน่าเชื่อถือมันจะเป็นลิงก์จริงๆไม่ใช่ลิงก์ปลอมๆอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้เราเริ่มเห็นมากขึ้นก็คือหน้าเว็บหรือว่าบทความที่เราเห็นอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยเอไอเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าที่ไหนเขาสร้างแล้วเขามีเขาเรียกว่าอะไรนะมีความรับผิดชอบมีจริยธรรมนิดนึงเขาก็จะบอกมาเนาะอาจจะเขียนตอนท้ายหรือเขียนตั้งแต่ตอนข้างบนมาเลยว่าบทความนี้ถูกสร้างด้วยเอไอนะgenerate ด้วยเอไอนะแต่ว่ามีมนุษย์คนนั้นคนนี้ตรวจทานความถูกต้องเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยเราก็โอเคไม่ไม่ได้บอกว่าเอไอสร้างคอนเทนต์พวกนี้แล้วมันใช้ไม่ได้เนาะมันก็มีส่วนที่มันมีส่วนที่ใช้ได้แหละ แต่ขอให้อย่างน้อยมีคนแบบตรวจทานความถูกต้องของมันสักหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ก็เห็นว่ามันก็มีเยอะมากๆเหมือนกันที่เราอ่านเราใช้ ChatGPT หรือใช้ Generative AI เราก็เห็นสำนวนลักษณะของการเขียนอยู่แล้วว่าลักษณะประมาณแบบเนี้ยไปเจนมาแน่ๆให้ AI ช่วยเขียนแน่ๆอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาตรวจทานหรือเปล่าเขาตรวจทานหรือเปล่าไม่ได้บอกด้วยว่าเอไอสร้างขึ้นมาด้วยเอไอนะเราก็ question ละเราก็สงสัยแล้วว่าตกลงบทความที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยมันน่าเชื่อถือแค่ไหนนะมันน่าเชื่อถือสักแค่ไหนก็ต้องระมัดระวังเนาะว่าไม่ใช่แค่มีลิงก์อยู่จริงๆแล้วจะบอกว่าอันนั้นน่าเชื่อถือนะครับต้องอ่านอย่างน้อยก็ขอให้ผ่านหูผ่านตาสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะแล้วก็วิเคราะห์สักนิดหนึ่งว่าสิ่งที่เรากำลังจะเอาไปอ้างอิงเอาไปใช้เนี่ยตกลงแล้วมันน่าเชื่อถือแค่ไหนนะครับทักษะหนึ่งเลยที่ทุกคนต้องมีในยุคนี้ก็คือต้องแยกแยะให้ได้แหละว่าข้อมูลที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนเนี้ยเป็นข้อมูลที่มาจากเอไอหรือเปล่านะครับอย่างน้อยอันแรกก็ต้องแยกแยะให้ได้ก่อนนะครับอันที่2ก็คือพอแยกแยะเอไอว่าเป็นเอไอหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องดูอีกว่าถ้าข้อมูลที่เราเห็นอยู่ตอนนั้นมันเป็นเอไอเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เราต้องระมัดระวังยังไงบ้างหรือมันจะมีผลกระทบอะไรยังไงบ้างนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเฮ้ยถ้าเรารู้แล้วว่าบทความเนี้ยเป็นเอไอเขามีการบ่งบอกชัดเจนไหมว่ามันมีการตรวจสอบความถูกต้องมา100%แล้วนะครับแล้วถ้าเราจะเอาไปใช้ตรงนี้โดยที่ไม่มีการตรวจสอบอะไรมาก่อนแล้วเราก็ไม่ได้ตรวจสอบมาก่อนตามเขาไปด้วยเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงยังไงบ้างอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องระลึกไว้อยู่เสมอนะครับของการใช้ข้อมูลที่ถูกสร้างด้วยเอไอในปัจจุบันนะครับไม่ได้หมายความว่าเอไอสร้างแล้วจะใช้ไม่ได้เนาะมันก็มีหลายๆอย่างที่เอไอมาช่วยเป็นเป็นเป็นไม้เป็นมือวิเศษนั่นแหละนะครับช่วยทำให้หลายๆอย่างมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นมันใช้ความมันช่วย produce งานออกมาได้เร็วมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าใช้ในทางที่ดีมันก็ดีนะครับถ้าใช้ในทางที่ไม่ดีมันก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลใจอยู่เหมือนกันนะครับโอเคนี่ผมข้ามๆไปก่อนเนาะ ใช่ครับ มันลำบากนะเพราะว่าตอนนี้ปริมาณพวกเนี้ยมันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเยอะขึ้นเรื่อยๆก็ต้องยิ่งระมัดระวังขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าผมมั่นใจว่าถ้าเราผ่านหูผ่านตามันอยู่เรื่อยๆเนี่ยเวลาที่เราจะเอาไปใช้เราก็จะระมัดระวังมันมากขึ้นนะครับเห็นอะไรที่มันดูแปลกหูแปลกตาเราก็จะมีต่อมที่ทำงานได้เร็วมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าถามว่ามัน challenge มันยากไหมมันจะยากขึ้นเรื่อยๆเพราะข้อมูลทุกวันเนี้ยมันก็ถูกสร้างด้วยเอไอมากขึ้นเรื่อยๆเนาะเหมือนในยุคหนึ่งที่เราบอกว่าข้อมูลกำลังถูกสร้างด้วยพวกIoT อะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่ใช่มนุษย์สร้างขึ้นมาเมื่อก่อนกว่าข้อมูลมันจะขึ้นไปอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตได้โอ้โฮก็ต้องมีกระบวนการ เยอะแยะเนาะการที่เราจะโพสต์ในเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีเรื่องของเวลาเรื่องของอะไรหลายๆอย่างข้อจำกัดหลายๆอย่างอยู่กว่าที่ข้อมูลชิ้นหนึ่งจะเกิดขึ้นมาในโลกของอินเทอร์เน็ตได้อะไรเงี้ยโอ้โฮแต่พอมีช่วงหนึ่งที่มี IoT ที่แบบแต่ละตัวสามารถ generate ข้อมูลขึ้นมาได้อย่างอัตโนมัติโอ้โฮมันก็เหนื่อยระดับหนึ่งแล้วนะความเป็น Big Data ตอนนั้นมันก็ challenge โลกนี้ระดับหนึ่งแล้วแต่ตอนนี้ก็คือเอไอที่มันสร้างข้อมูลขึ้นมาช่วงแรกๆเราเห็นว่าอ๋อมันยังสร้างไม่ดีหรอกมันยังสร้างไม่เนียนหรอกอ่านปุ๊บก็รู้ทันทีแล้วว่านี่คือเอไอเพราะมันมีความไม่สมบูรณ์เต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยหลังๆมาโอ้โฮมันสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆ
บางครั้งเขียนดีกว่าพวกเราอีกด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องระมัดระวังอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าอย่างน้อยแยกแยะให้ได้ก่อนว่าเป็นเอไอไหมนะครับแล้วค่อยคิดต่อว่าเมื่อมันเป็นเอไอเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่จะต้องระมัดระวังในการนำไปใช้งานบ้างนะครับ โอเคสร้างเนื้อหาการเรียนรู้ที่ปรับให้อันนี้ก็เป็นอันหนึงเหมือนกันเนาะว่าจริงๆก็สามารถเอาเอไอไปสร้างเนื้อหาการเรียนรู้ได้เหมือนกันแต่ก็อันนี้ผมว่าแล้วแต่ประสบการณ์ของอาจารย์แต่ละท่านแล้วล่ะว่าตอนนี้ถ้าได้เคยลองใช้เอไอช่วยสร้างเนื้อหาการเรียนรู้เนี่ยเหมาะสมแค่ไหนและต้องระมัดระวังตรงไหนบ้างนะครับ เอ่อ เมื่อกี้เห็นแวบๆว่ามีท่านหนึ่งถามเรื่องของอะไรนะของลันตาใช่ผมรู้สึกพอดีผมไม่ได้อยู่ในทีมลันตานะครับแต่ก็เหมือนเห็นข่าวอยู่แว่วๆว่ามีการแบ่งตัวรีซอสมาให้ใช้อยู่เหมือนกันนะอาจจะต้องลองติดตามทางช่องทางประชาสัมพันธ์ของลันตาดูนะครับ เพราะว่าผมก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นยูเซอร์ของลันตาอยู่เหมือนกันก็ติดตามตัวลันตาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าลันตาเขาก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งอีกทีมหนึ่งที่เขาอ่าดูแลจัดการอยู่นะครับ ก็อาจจะลองติดตามทางช่องทางประชาสัมพันธ์ของทางลันตาดูนะครับแต่เหมือนเขาว่าเขาเปิดให้ใช้อยู่นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าด้วยนโยบายเนี่ยสามารถโฮสต์ได้หรือเปล่านะเพราะที่ผ่านมาเหมือนกับว่าโครงสร้างพื้นฐานของเขาเนี่ยจะเหมาะสำหรับการเอาข้อมูลไปเทรนมากกว่าที่จะให้บริการนะครับเพราะว่าเหมือนเขามีการจัดการทางด้านอินฟาที่อาจจะอยู่คนละรูปแบบอันนี้ผมอาจจะไม่ได้แม่นนะครับโอเคอันนี้อาจจะข้ามๆไปเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาห่วงหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมอาจจะลองข้ามไปในหลายๆส่วนนะครับ โอเค อันนี้ข้ามไปเลยนะอันนี้เคยเห็นกันอยู่แล้วเนาะว่าโอ้ทุกวัน ส นี้ วัสดีทุกๆคนนะครับ มัน ผมดรนิเวศน์ มันแยกยากขึ้นเรื่อยๆนะอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าอะไรนะคุณตาติดเกาะอะไรเงี้ยโหก็เป็นเรื่องเป็นราวกันมาเลยนะคนที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆแต่ถ้าเรารู้โอ้โห AI มันก็น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะความเนียนความความเป็นธรรมชาติของมันก็แยกยากขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นการนำ AI ไปใช้เนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของข้อที่ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ความท้าทายในการใช้งานอยู่หลายอ่าหลายด้านเลยนะครับไม่ว่าเรื่องของ Ethics เนาะเรื่องของความถูกต้องเรื่องของกฎหมายนะครับแล้วก็พวกsocial bias อะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็บาลันซ์กันระหว่างการทำงานของมนุษย์แล้วก็การทำงานของ AI ตอนนี้จะต้องวาง position กันยังไงงานแบบไหนที่เอา AI ไปใช้งานแบบไหนที่มนุษย์ยังต้องใช้ศักยภาพแล้วก็ทักษะของตัวเองอยู่ นะครับแล้วก็ความโปร่งใสของเอไอทุกวันนี้เราจะเห็นว่าเวลามันทำงานเนี่ยเราจะเริ่มเห็นความพยายามในการอธิบาย process การทำงานของเอไอเองเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างถ้าใครได้ลองใช้พวกแบบ Deep Search Deep Research พวกนี้เนาะมันจะพยายามแสดงให้เราเห็นแล้วว่ามันกำลังทำอะไรอยู่นะครับอันนี้ก็เป็น transparency อันหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเมื่อปี2ปีที่แล้วตั้งแต่ยุคของ generative AI มาช่วงใหม่ๆอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็น black box เนาะเราใส่อะไรเข้าไปไม่รู้ไม่ทำงานอะไรยังไงรู้แต่ว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันออกมาเป็นน่าประทับใจมากเป็นสิ่งที่น่าจะเอาไปใช้ต่อมากๆเลยแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันได้มาด้วยกระบวนการไหนนะครับ AI โอเคควอนตัมนะก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งนะฮะก็เป็นสิ่งที่หลายบริษัทก็ให้ความสำคัญกันอยู่นะครับเรื่องของความเรื่องของความ trustworthy ก็คือความน่าเชื่อถือของมันเนาะก็ยังเป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังอยู่นะครับว่าความน่าเชื่อถือของโมเดลเอไอทุกวันเนี้ยที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันปลอดภัยที่จะใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็การที่เรานำมันไปใช้ก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบระดับหนึ่งของพวกเราเหมือนกันนะครับว่าจะเอาไปใช้ในแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับความถูกต้องเรื่องของกฎหมายกฎระเบียบอะไรพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องให้ความระมัดระวังอยู่ดีนะครับ
ไม่ได้แบบโห AI มันทำอะไรก็ได้เอารูปหน้าเพื่อนใส่เข้าไปเจนออกมาเป็นคลิปวิดีโอที่มันดูแบบแปลกๆประหลาดๆอะไรเงี้ยอาจจะแบบเราอาจจะขำแต่เพื่อนอาจจะไม่ได้ขำด้วยกับเรานะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ก็ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจความตระหนักรู้ทางด้าน AI ก็อย่างน้อยก็มั่นใจว่าเราสามารถใช้ AI ได้อย่างปลอดภัยนะครับปลอดภัยทั้งตัวเราเองด้วยนะครับปลอดภัยกับคนรอบข้างด้วยนะครับแล้วก็จะได้ตัดสินใจได้ว่าเราจะใช้ AI ในระดับไหนแล้วก็พึ่งพามันมากน้อยแค่ไหนนะครับอาจจะไม่ต้องแบบโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็น AI หลายๆอย่างมันก็ยังต้องใช้การตัดสินใจของพวกเราเป็นหลักอยู่ดีนะครับ ก็ถ้าเราเข้าใจมันมากขึ้นเราก็สามารถใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างเต็มที่นะครับดังนั้นในการทำมีคนยกมือถามได้นะครับเมื่อกี้เห็นท่านหนึ่งยกมือถามเปิดไมค์หรือว่าเปิดไมค์ก็ได้นะครับหรือว่าพิมพ์ในข้อความก็ได้นะครับตัวข้อเสนอโครงการมีเทมเพลตให้นะครับ อาจจะสอบถามกับทางทีมงานที่อยู่ใน Open Chat ได้เนาะก็จะมีเทมเพลตให้นะครับว่าจะต้องใส่ข้อมูลอะไรมาบ้างนะครับลักษณะของผลงานที่ส่งประกวดจริงๆไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นฟอร์แมตไหนนะครับก็อย่างที่บอกว่าเอ่เดี๋ยวผมอาจจะไปดูขอข้ามไปตรงลักษณะของนวัตกรรมโอเคอันนี้จะเป็น definition เนาะ ก็นวัตกรรมศึกษานะครับอาจจะเป็นแนวคิดเป็นวิธีการเป็นเครื่องมือเป็นระบบอะไรก็ได้นะครับไม่จำกัดรูปแบบนะครับแต่ขอให้มันแบบวัตถุประสงค์ของมันก็คือเพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนนะครับการเรียนรู้การเรียนการสอนนะครับหรือระบบการศึกษาอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะตอบโจทย์ผู้เรียนในยุคใหม่มากขึ้นแล้วก็เหมาะสมกับบริบทที่จะเอาไปใช้นะครับนั่นก็แสดงว่าอาจารย์คุณครูนะครับสามารถนำเสนอเป็นแนวคิดก็ได้ว่าจะเอา AI ไปใช้ในลักษณะแบบไหนอาจจะไปช่วยเป็นเครื่องมือในการเรียนนะครับหรือว่าเครื่องมือในการสร้างสื่ออะไรต่างๆนะครับทำงานในฝั่งของคุณครูก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นวิธีการในการเรียนอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเราก็ทำเป็นอย่างผมเห็นหลายที่เขาก็สร้าง AI ขึ้นมานะครับแล้วก็ให้ผู้เรียนนะครับสามารถไปคุยแล้วก็เรียนรู้ในเนื้อหาที่อาจารย์เขากำหนดไว้อะไรเงี้ยหรืออาจจะทำเป็น role play ขึ้นมาแล้วก็ให้เด็กๆได้ฝึกซ้อมนะครับว่าพอเรียนไปแล้วสมมุติว่าเรียนวิธีการต่อรองทางธุรกิจอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้ว่าจะต้องไปฝึกอะไรกับใครคุณครูเขาก็ทำเป็นแชทบอทขึ้นมานะครับที่แบบสวมบทบาทเป็นนักธุรกิจนะครับหรือว่าเป็นผู้ใช้อะไรเงี้ยแล้วก็ให้น้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเข้าไปซ้อมมือนะครับหรือว่าแบบวิชาเกี่ยวกับการสัมภาษณ์อะไรเงี้ยนะครับเขาก็เอ่อสร้างเป็น role play ขึ้นมานะครับหรือเมื่อกี้ทำเป็นระบบการเรียนจริงๆก็อาจจะมีแบบพวกเอ่อระบบการเรียนหรือว่าเป็นเครื่องมืออะไรก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นสื่อการเรียนสอนการเรียนการสอนก็ได้นะครับแต่อย่างที่บอกว่าอ่าสิ่งเหล่าเนี้ยนะครับเป้าหมายของมันก็คือเพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้นะครับการเรียนการสอนหรือว่าระบบการศึกษานะครับให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอย่างเมื่อกี้ก็มีหลายๆตัวอย่างเนาะก็ลักษณะสำคัญนะครับของนวัตกรรมการศึกษาก็คือมันแก้ปัญหาที่มีอยู่นะครับเพิ่มคุณค่าลองดูว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์เรื่องนี้หรือเปล่ามันเข้าไปแก้ปัญหาอะไรยังไงบ้างอย่างที่เมื่อกี้ตัวแมทเมียวเนาะก็บอกว่าปัญหาของเราก็คือเราไม่สามารถที่จะจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนได้ดังนั้นเราก็เอ่อทำเป็นรูปแบบใหม่สมมุติว่าถ้าทำเป็นe-learning สำหรับเด็กๆก็อาจจะดูน่าเบื่อไปนะเราผู้ใหญ่เราอาจจะก็เฉยๆกับการเรียนแบบนี้เนาะแต่ว่าเด็กๆอาจจะต้องจูงใจเขาด้วยต้อง motivate เขาด้วยทำออกมาเป็น gamification
ก็ทำให้เด็กมี engage ในห้องเรียนมากขึ้นอะไรพวกเนี้ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีใหม่วิธีการใหม่นะครับก็ลองดูว่าใหม่ในที่นี้อาจจะไม่ได้ใหม่ของโลกนี้เนาะ แต่ว่าใหม่กับบริบทที่เราจะไปใช้อะไรเงี้ยนะครับอย่างที่บอกว่าแชทบอทการเรียนมันไม่ได้ใหม่สำหรับโลกนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยเราเอาไปใช้กับวิธีของวิชาคณิตศาสตร์เอาไปทำเอาไปช่วยให้เด็กๆสามารถทำข้อสอบทำแบบทดสอบฝึกทำแบบทดสอบทำแบบฝึกหัดอะไรพวกนี้ได้ง่ายขึ้นได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นแนวคิดหรือวิธีการใหม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เน้นผู้เรียนอันนี้ก็เรื่องเบสิกทั่วไปแล้วเนาะแล้วก็อยากจะให้แนะนำว่าเราจะวัดผลยังไงได้บ้างนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญว่าพอเราไปใช้แล้วเนี่ยเรามีแนวทางอาจารย์มีแนวทางในการวัดผลไหมว่านวัตกรรมที่เรากำลังนำเสนออยู่เนี่ยมันมีความเป็นไปได้มันมีผลจริงๆนะครับอย่างของเราทำแชตบอตตอนนั้นก็มีคำถามจากนักการศึกษาอยู่เสมอว่าเอ๊ะเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเด็กๆใช้ตรงนี้ไปแล้วเขาจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยนะเราก็ต้องไปทำกับหลายๆที่ไม่ได้ทำแค่แบบห้องเรียนเดียวก็พยายามกระจายกันไปในแต่ละภูมิภาคก็มีการนำร่องในหลายๆที่แล้วก็วัดผลดูว่าก่อนเรียนหลังเรียนเป็นยังไงบ้างดูทัศนคติดู engagement ของเด็กๆการมีส่วนร่วมของเด็กๆว่าเขาใช้มาแล้วเนี่ยเขาแฮปปีเขามีความสุขไหมอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นหลายๆอันที่มีหลักฐานมาซัปพอร์ตว่ามันวัดผลได้ประมาณแบบนี้นะถ้าอยากวัดผลก็วัดผลได้ประมาณแบบนี้นะอะไรเงี้ยก็อยากให้คุณครูอาจารย์นะครับลองนำเสนอแล้วก็แนะนำว่าในรูปแบบที่เราจะใช้อยู่ตอนเนี้ยเราจะวัดผลได้ยังไงว่านวัตกรรมที่เรานำเสนอตรงนี้มันใช้ได้ผลนะครับแล้วก็เอาไปปรับใช้ตามบริบทของเราได้ยังไงบ้างนะครับหรือจะขยายผลได้ยังไงนะครับอันนี้ก็สามารถแนะนำเข้ามาได้เลยในข้อเสนอโครงการนะครับอันนี้ก็ด้านกระบวนการเรียนรู้นะนี่อาจจะเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้ก็ง่ายๆนะอาจจะไม่ได้ใช้ AI ในตัว process นะครับแต่ว่าในกระบวนการเครื่องมืออะไรต่างๆเนี่ยจริงๆก็สามารถใช้ AI เข้ามาช่วยได้อย่างเวลาผมไปสอนอะไรเงี้ยถ้าผมอยากจะทำเป็น project based learning ผมก็จะดูแล้วเมื่อก่อนผมต้องมานั่งคิดว่าถ้าอยากจะให้เด็กๆหรือจริงๆไปสอนแบบพนักงานในหน่วยงานองค์กรอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเราต้องมานั่งคิดว่าโปรเจกต์ที่เราจะให้เขาทำเนี่ยต้องมีอะไรยังไงบ้างเมื่อก่อนเราต้องมานั่งคิดเองนะครับหลังๆมาก็จะให้บริบทไปว่าอยากจะให้เขาแก้ปัญหาเรื่องนี้นะอย่างเช่นปัญหาในชุมชนก็อาจจะให้ AI ช่วย generate ตัวอย่างปัญหาในชุมชนขึ้นมาอะไรเงี้ยอาจจะให้มันไป deep search ดูก่อนเนาะว่าปัญหาในชุมชนในประเทศไทยมีอะไรยังไงบ้างแล้วก็โยนให้ AI ลองตั้งโจทย์เป็นตัวอย่างเป็นตุ๊กตามาให้หน่อยว่าถ้าเราอยากจะใช้เป็นแบบ project based learning เนี่ยโจทย์ที่คิดว่ามันจะ challenge เด็กๆแล้วก็ทำให้เด็กๆอินหรือเข้าถึงกับปัญหาพวกนี้ได้ง่ายควรจะต้องเป็นอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็สามารถเอา AI เข้าไปช่วยคิดนะในกระบวนการเรียนรู้เหล่านี้ได้ก็ถือว่าก็เป็นนวัตกรรมทางด้านการกระบวนการการเรียนรู้ได้นะครับหรือ gamification อะไรเงี้ยเราอาจจะเรารู้ว่าเด็กๆเนี่ยน่าจะengage กับการเรียนการสอนที่เป็นเกมแต่เราอาจจะไม่ค่อยมีไอเดียเรื่องการทำเกมเนาะเราอาจจะรู้แค่ว่าจะทำเกมในลักษณะแบบเนี้ยเราอาจจะไม่มีไอเดียในรายละเอียดมากเพราะเราอาจจะไม่ได้ถนัดกับการทำเกมเราก็อาจจะให้ AI ช่วยคิดเกมให้นะครับแต่สุดท้ายแล้วยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องมาคัดเลือกมากลั่นกรองอีกทีหนึ่งว่าเกมแบบเนี้ยด้วยประสบการณ์ที่เราเอ่อสอนมาเนี่ยคิดว่าเกมในลักษณะแบบนี้จะเวิร์กกับเด็กไหมนะครับมีบางท่านถามว่าเป็นบอร์ดเกมได้ไหมได้เลยครับ หลายๆที่เขาก็ใช้เป็นลักษณะของบอร์ดเกมเหมือนกันเนาะเรารู้สึกว่าเฮ้ยบอร์ดเกมเนี่ยเด็กเขาอินนะเด็กเขาอินเด็กเขาชอบนะอะไรเงี้ยแต่เราอาจจะไม่เคยทำบอร์ดเกมอะเราอาจจะให้เอไอสวมบทบาทเป็นคนทำบอร์ดเกมก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ช่วยโยนไอเดียมาให้เราแล้วเราก็ค่อยๆพัฒนาตัวคอนเซปต์ของบอร์ดเกมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ถือเป็นส่วนหนึ่งได้เหมือนกันก็ออกมาเป็นบอร์ดเกมแล้วก็บอร์ดเกมทางด้านไหนอย่างเช่นเรื่อง financial literacy ต้องสอนเรื่องของการเงินกับเด็กๆนะอะไรพวกนี้ก็ตรงนี้ก็ถือว่าได้เหมือนกันนะครับ
ไอ้เครื่องมือนี้ก็อันนี้จะคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะก็เอาเป็น AI Tutor เป็นแชตบอทอะไรพวกนี้นะครับหรือเป็น AR VR ทำเป็นสื่อการเรียนการสอนนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่อาจารย์ถนัดเลยว่าถนัดกับเรื่องแบบไหนนะครับอาจจะมีรีซอสที่เราทำอยู่แล้วเอามาปรับเปลี่ยนได้นะครับ การวัดผลเนาะก็อันนี้ก็อย่างผมทำของตัวแพลตฟอร์มอีกตัวหนึ่งนะครับก็ของทาง Nectech ที่ทำร่วมกับทางสสวทก็ชื่อว่า Lead นะครับก็ตอนนี้หลายๆสถาบันอาจจะได้มีโอกาสเข้าไปลองใช้เนาะก็ในนี้ในแต่ละวิชาก็จะมีบทเรียนนะครับที่เข้ามานะครับก็เด็กๆสามารถเข้ามาใช้ตรงนี้ได้แล้วก็คุณครูก็สามารถเอาเนื้อหาตรงนี้ไปสอนได้นะครับอือันนี้ก็จริงๆก็พวก LMS หรือว่าระบบการเรียนรู้พวกนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมการเรียนรู้เหมือนกันนะแต่ว่ามันอาจจะใหญ่ไปนะครับสำหรับโครงการนี้นะเพราะว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาในการทำนานนะครับหรืออาจารย์มีแพลตฟอร์มอะไรอยู่แล้วที่มีอะไรเงี้ยก็สามารถแบ่งสักส่วนหนึ่งมาต่อยอดก็ได้นะครับอย่างอันนี้ผมก็เข้าไปช่วยเขาในส่วนของ Adaptive Quiz นะครับ Adaptive Quiz ก็คือเวลาสมมุติเขาไปเรียนรู้มาแล้วเนาะผมก็จะมีควิซที่แบบคล้ายๆเป็นแบบทดสอบนั่นแหละนะครับแต่ก็เอ่อจะเป็น Adaptive ตรงที่ข้อสอบที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยถึงแม้จะมี20ข้อเนี่ยแต่เขาก็จะปรับตามเขาเรียกว่าอะไรนะศักยภาพของแต่ละคนนะครับสมมุติถ้าผมตอบข้อนี้ถูกเนี่ยก็ขอไข่เนาะ โจทย์ที่เขาเลือกขึ้นมาก็จะเป็นโจทย์ที่เอ่อมีแฟกเตอร์ที่บอกว่าเฮ้ยผมทำข้อนี้ได้นะครับผมน่าจะมีความรู้ความเข้าใจซึ่งจริงๆเบื้องหลังเนี่ยเขาก็จะมีตัวที่มาร์กไว้ว่าข้อเนี้ยมันเป็นข้อสอบที่เอาไว้วัดสมรรถนะทางด้านไหนความจำความเข้าใจการประยุกต์ใช้อะไรพวกเนี้ยนะครับเขาก็จะมีเกณฑ์ของเขาดังนั้นถ้าข้อนี้ผมตอบถูก ตัวเอไอเบื้องหลังเนี่ยมันก็จะไปวิเคราะห์คำนวณต่อว่าแล้วข้อถัดไปที่จะมาถามผมควรจะเป็นประมาณไหนอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมอันหนึ่งเหมือนกันว่าเราเซิร์ฟคอนเทนต์เนาะให้เหมาะสมกับผู้เรียนในแต่ละคนนะครับเพื่อไม่ให้สมมุติถ้าเขาทำแต่เจอแต่ข้อยากๆก็อาจจะทำให้เขารู้สึกท้อไปก่อนไม่เรียนแบบไม่ไม่ไม่สุดอะนะไม่สำเร็จอะไรเงี้ยนะหรือว่ามีแต่ข้อง่ายๆเขารู้สึกว่ามันง่ายเกินไปมันอาจจะไม่ challenge ไม่สนุกกันทำให้เขาเบื่อเร็วอะไรเงี้ยดังนั้นตัว adaptive quiz ที่เราทำอยู่ตอนนั้นก็พยายามจะปรับตรงนี้ได้เหมือนกันนะสุดท้ายเขาก็จะไปวิเคราะห์การเรียนรู้ของเขาว่าเขามีเอ่อสมรรถนะทางด้านไหนนะครับอันนี้ผมไม่ได้มาเรียนในนี้เนาะก็อาจจะไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้แต่ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าเรียนไปแล้วยังไงบ้างนะครับlearning performance เป็นยังไงนะครับ learning speed เป็นยังไงมันก็ AI ก็จะเอาข้อมูล behavior ในการเรียนตรงเนี้ยนะครับไปวิเคราะห์มาให้แล้วก็จะบอกว่าผมมีความมีอ่อนทางด้านไหนอย่างเช่นความจำไม่ค่อยดีก็จะแนะนำให้นะครับว่าไปเรียนตรงนี้หรือว่าไปเพิ่มเติมเนื้อหาตรงนี้เพิ่มขึ้นไปศึกษาเนื้อหาตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมการศึกษาในรูปแบบหนึ่งได้เหมือนกันนะครับ จัดการเรียนการสอนนะครับเป็น personalized learning นะครับอย่างบอกเมื่อกี้นะก็ไม่ได้ทุกคนเข้ามาไม่ได้วิ่งอยู่บนอ่าเส้นตรงเดียวกันนะครับก็ไปตามศักยภาพของแต่ละคนนะครับคนอ่อนก็ค่อยๆค่อยๆเนื้อหาที่ง่ายๆไปก่อนคนที่เก่งอยู่แล้วก็เพิ่มเนื้อหาที่มันมีความยากความ challenge เพิ่มมากขึ้นเพื่อให้เขาสามารถ engage แล้วก็สนุกไปกับการเรียนของเขานะครับแล้วก็ micro learning ก็เปลี่ยนบทเรียนที่มันยากๆใหญ่ๆให้เป็นเกมอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรพวกเนี้ยนะครับ เหมือนที่ผมไปทำแชทบอทอีกตัวหนึ่งของคณิตศาสตร์ประถมอะไรเงี้ยถ้าจะให้มานั่งเรียนมานั่งทำข้อสอบเหมือนพี่มปลายมันก็ดูจะเข้าถึงยากเนาะเด็กๆที่แบบประถมอะไรเงี้ยตอนนั้นคุณครูที่สสวทเขาก็เปลี่ยนเนื้อหาให้กลายเป็นเกมจิ๊กซอว์เป็นเกมตอบคำถามอะไรพวกเนี้ยนะครับหรือว่าอย่างของตัวทีต้าที่เป็นฟิสิกส์เมื่อกี้เขาก็เปลี่ยนจากเนื้อหาที่มันดูน่าเบื่อกลายมาเป็นเกมในแต่ละด่านแทนแล้วก็สอดแทรกนะครับเนื้อหาที่มันเป็นความรู้เข้าไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็แปลงจากเนื้อหาที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆให้เป็นก้อนเล็กๆเด็กสามารถ
เข้าไปเรียนรู้ทีละนิดทีละหน่อยนะครับอย่างหรืออย่างของแมทเมียวเมื่อกี้เขาก็ซอยมันเป็นเล็กๆถ้าเราอาจจะนั่งรอผู้ปกครองหรือว่าเข้าห้องน้ำอยู่ก็เข้าไปทำทีละบททีละบททีละนิดทีละหน่อย3 ข้อ 5 ข้อบ้าง10 ข้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์การเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เราสามารถเอา AI เข้าไปช่วยจัดการบริหารตรงนั้นได้นะครับ ก็อันที่ฝากไว้เนาะก็คือ AI ตอนนี้ก็มันก็เหมือนเป็นเครื่องมือวิเศษนะที่ทำให้เราทำอะไรหลายๆอย่างได้นะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยการที่ใช้หัวคิดก็ยังเป็นสิ่งที่มนุษย์เรายังต้องให้ความใส่ใจอยู่นะครับเพราะว่า AI บางทีมันก็ฉลาดแต่ก็ยังขาดความเฉลียวอยู่พอสมควรแล้วก็ในมุมที่เราเป็นผู้ให้ความรู้อะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับสมัยก่อนที่เราเตรียมความรู้มาให้แล้วก็ไปนั่งสอนกันในห้องเรียนเนาะอาจจะเป็นลักษณะของการออกแบบนะครับประสบการณ์การเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ให้นะครับแล้วก็เด็กๆก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ตามเพซของเขานะตามสเต็ปความเร็วของเขานะครับก็คุณครูในในยุคปัจจุบันก็อาจจะเป็นคนออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้ให้มากกว่าที่จะเป็นคนที่คอยป้อนข้อมูลหรือว่าความรู้ตรงๆไว้นะเพราะว่าเด็กๆทุกวันนี้เขาไปเร็วมากเลยเนาะทางด้านของเครื่องไม้เครื่องมือบางครั้งเขาก็ใช้คล่องกว่าพวกเราอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นถ้าจะวิ่งตามก็คงเหนื่อยเหมือนกันอย่างทุกวันนี้เวลาผมดูแลน้องๆที่มาฝึกงานอะไรเงี้ยก็ไม่ไปสอนไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าเด็กๆเขาก็เรียนรู้ได้เร็วสิ่งที่เราต้องทำก็คือออกแบบการเรียนรู้ให้เขาอย่างเช่นเมื่อกี้บอกว่าเอ้ยแทนที่เราจะใช้เวลา2 เดือนแล้วต้องไปนั่งสอนเขาทุกวันก็บอกโอเคพี่มีโจทย์ประมาณนี้นะอยากได้อยากได้แชตบอตที่มันเข้าใจแล้วก็อ้างอิงองค์ความรู้ของหนังสือวิชาฟิสิกส์บทนั้นบทนี้เข้ามาอะไรเงี้ยลองไปช่วยกันคิดหน่อยว่าเราจะสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาได้ยังไงนะครับเราก็เป็นโปรเจกต์เบสแทนแล้วก็ให้คำแนะนำเวลาที่เขาติดปัญหาอะไรยังไงอะไรเงี้ยหรือเด็กๆที่รอบที่ผ่านมาอย่างเดือนที่ผ่านมาก็น้องๆมาทำโปรแกรมเขียนโปรแกรมแล้วมาในช่วงแรกๆเนี่ยโอ้โฮน้องเจออะไรน้องไปถาม ChatGPT หมดเลยเขียนโปรแกรมติดบักนิดๆหน่อยๆไม่พยายามทำความเข้าใจด้วยตัวเองอะไรเงี้ยก็ก๊อบปี้ไปถาม ChatGPT แต่มันก็ถ้าในมุมของน้องๆเขาก็บอกว่าเขาถาม ChatGPT เราก็เอาโคดของ ChatGPT มาแปะเออมันก็ทำงานได้อะไรเงี้ยแต่ถามว่าทำงานได้ถ้าดูเอาต์พุตปลายทางมันก็ทำงานได้แหละนะแต่สิ่งที่จะขาดไปก็คือเขาจะไม่มีความเข้าใจว่าสิ่งที่เขากำลังเห็นปัญหาที่เขากำลังเห็นอยู่ตอนนั้นน่ะมันเกิดขึ้นเพราะอะไรมีปัญหาหนึ่งที่เจอเลยก็คือจริงๆอะน้องแค่ลืมสัญลักษณ์เซมิโคลอนตอนท้ายเฉยๆอะไรเงี้ยแต่เขาไม่รู้ว่าเขาอะตกเครื่องหมายนั้นไปแล้วเขาก็พยายามไปถาม ChatGPT ไปแก้ปัญหาด้วยวิธีวิจิตรพิสดารของเขามากเขาใช้เวลาประมาณสักเกือบชั่วโมงหนึ่งในการแก้ปัญหาสุดท้ายก็กลับมาแล้วก็บอกอธิบายให้หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วก็ไปดูว่าจริงๆแล้วการอ่าน Error Log เนี่ยมันสำคัญนะมันเป็นแบบเบสิกสกิลของคนที่จะเป็น Developer ดังนั้นถ้าแบบบางอันมันซับซ้อนเราอาจจะถาม ChatGPT ได้แต่บางอย่างมันสามารถแก้ปัญหาด้วยตัวของเราเองได้ถ้าเรามีความเข้าใจในปัญหาต่อตรงหน้าตรงนั้นอะไรเงี้ยก็บอกว่าถ้าจริงๆถ้าน้องรู้ว่าตอนแรกที่มันเจอถ้าแค่อ่าน Error Log เป็นสักนิดหนึ่งก็รู้ว่าจริงๆเราแค่ตกสัญลักษณ์บางอย่างไปปัญหาที่น้องใช้เวลาประมาณสักเกือบชั่วโมงตรงนั้นน่ะอาจจะถูกแก้ได้ในเวลาแค่แบบไม่เกิน 2-3 วินาทีได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าวันนั้นเราไปบอกว่าเฮ้ยห้ามใช้เอไอห้ามใช้เอไอเด็กๆเขาก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมต้องห้ามเขาใช้ด้วยนะครับแต่ก็ต้องทำให้เขาเข้าใจด้วยตัวของเขาเองผ่านสถานการณ์ต่างๆที่เขาต้องเจอเองแล้วก็คิดได้เองตรงนั้นก็ถือว่าเราก็ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นคนพร่ำสอนเขาเนาะแต่ก็พยายามสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะประสบการณ์การเรียนรู้ใหม่ให้เขาแล้วกันให้เขาได้ไปเจอเองอะไรเงี้ยเพราะเด็กสมัยนี้ก็คุยด้วยเหตุด้วยผลเขาก็ฟังนะนะครับแต่ถ้าอยู่ไปห้ามเฉยๆเนี่ยก็เขาก็จะถามว่าทำไมถึงห้ามเนี่ยก็ต้องมีเหตุมีผลกับเขาด้วยนะครับ แต่สุดท้ายเนาะการจะนำเอไอไปใช้เนี่ยก็ต้องใช้หัวใจแหละว่าเราเข้าใจบริบทที่เราจะเอาไปใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับเข้าใจความเป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยมากน้อยแค่ไหนซึ่งตรงเนี้ยเอไอยังไม่สามารถที่จะเข้ามาทดแทนตรงนี้ได้นะครับก็จริงๆตอนที่
อาจารย์คิดตัวนวัตกรรมเนี่ยก็อยากจะให้คำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ด้วยว่าความเหมาะสมของการนำ AI ไปใช้มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วสิ่งต่างๆที่ต้องระมัดระวังเนี่ยเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอะไรบ้างที่เหมาะสมอะไรบ้างที่ไม่เหมาะสมนะครับก็อยากจะให้คอนเซิร์นสิ่งเหล่านี้ไปด้วยว่าการใช้ AI เป็นเครื่องมือส่งเสริมการเรียนรู้ทุกวันเนี้ยเอ่อมันทำให้เรามองเห็นโอกาสอะไรบ้าง มันทำให้เราต้องระมัดระวังในสิ่งใดบ้างนะครับแล้วก็การนำไปขยายผลเนี่ยมันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทางคณะกรรมการอยากจะเห็นนะครับอันนี้ผมก็เล่าย้อนไปนะอันนี้ก็เป็นแชทบอทในตัวต่างๆถ้าอาจารย์อยากลองเข้าไปเล่นนะครับก็เข้าไปที่เว็บของสสวทได้เลย /chatbot ก็จะมีบอทตัวต่างๆให้เข้าไปลองเล่นได้หรือเอาไปใช้ได้นะครับเขาก็เปิดกว้างให้คุณครูสามารถเอาไปใช้กับห้องเรียนได้นะครับโอเคก็จะมีการจัดการห้องเรียนนะครับก็สมัครเข้าไปใครเป็นครูใครเป็นนักเรียนเพราะว่าในแต่ละบทบาทของผู้ใช้เนาะก็จะไม่เหมือนกันนะเด็กก็จะเห็นอีกแบบหนึ่งคุณครูก็จะเห็นอีกแบบหนึ่งนะครับมีการจัดการห้องเรียนแล้วก็มีการดูว่าพัฒนาการของตัวเองนะว่าเรียนไปถึงไหนได้แล้วบ้างนะครับมีการใส่กิมมิคคะแนนแทนที่จะเป็นตัวเลขหรือเป็นดาวเขาก็ใส่เป็นอุ้งเท้าแมวแทนอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นความเป็นเขาเรียกอะไรนะความเข้าใจเด็กๆนะว่าการดีไซน์แบบไหนที่จะทำให้เด็กมี engage กับตัวระบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะแล้วก็ถ้าเห็นทางด้านขวามือเนี่ยเราก็ค่อนข้างคอนเซิร์นเกี่ยวกับเรื่องของ privacy ของเด็กๆไว้ด้วยนะครับเพราะว่าพอดีว่าทำกับเด็กมัธยมเนาะเด็กมัธยมก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับดังนั้นเวลาจะไปทดสอบเอาไปใช้งานอะไรเงี้ยก็ต้องคำนึงถึงทางด้านของจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ด้วยอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าในมุมของผู้ใหญ่อาจจะรู้สึกว่าให้การมีแดชบอร์ดอะไรพวกเนี้ยเอ่อมันก็น่าจะทำให้เด็กๆอยากเอาชนะนะการแข่งขันอะไรเงี้ยแต่พอเราไปสำรวจไปนั่งคุยกับน้องๆจริงๆก็จะเห็นว่าก็มีเด็กไม่น้อยนะที่เขารู้สึกอึดอัดกับการที่เขาต้องไปแข่งกับเพื่อนหรืออาจจะถูกเพื่อนบูลลีหรือว่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอะไรเงี้ยดังนั้นเราก็พยายามหาแนวทางให้มันเหมาะสมกับทุกกลุ่มกลุ่มที่เขาชอบการแข่งขันก็ก็เต็มที่กลุ่มที่เขาไม่ชอบการแข่งขันเราก็จะมีโหมดที่เป็นalias เนาะเป็นชื่อนิรนามที่จะไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่เขาจะรู้ว่าเขาอยู่ในระดับไหนอะไรเงี้ยนะครับเพื่อป้องกันการที่แบบเด็กๆเอาไปบูลลีเอาไปแข่งอะไรกันอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าเป็นของคุณครูเนี่ยคุณครูเขาก็จะเห็นชื่อจริงนามสกุลจริงได้แต่ว่าก็จะเป็นแค่ฝั่งของคุณครูแต่เด็กๆเขาก็จะเห็นแค่ฉายาของเขานามสมมุติของเขานะครับก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับที่เราเอาไปใช้งานกับเด็กๆมานะครับ อันนี้ก็ที่เห็นเมื่อกี้เนาะเปิดเข้าไปดูนะครับก็สามารถเข้าไปดูlearning performance ของตัวเองว่าตัวเองทำในแต่ละ section นะในแต่ละบทได้คะแนนมากน้อยเท่าไหร่นะครับแล้วเปรียบเทียบกับคนอื่นเป็นยังไงบ้างนะครับโดยภาพรวมนะครับอ่อนทางด้านไหนบ้างเขาก็จะได้รู้ว่าเขาจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมตรงไหนนะครับโอเคอันนี้ผมข้ามไปนะมีตัวอย่างที่เราเอาเอไอไปใช้นะครับในฝั่งของที่ปรึกษานะเป็นที่ปรึกษาเด็กๆนะครับก็อันนี้ก็เป็นคุณครูชื่อคุณครูแสนดีก็เป็นครูแนะแนวก็เบื้องหลังก็จะเป็นเอไอเป็น LLM นะครับแต่ก็ถูกพร้อมไว้ให้ว่าเขาจะต้องมีบทบาทยังไงแล้วก็มีแนวคิดกระบวนการคิดการทำงานการพูดคุยลักษณะของการสื่อสารอะไรยังไงบ้างเป้าหมายของการสื่อสารเป็นยังไงบ้างอันนี้เราก็ทำอันนี้เราเข้าไปเล่นดูได้นะครับก็ชื่อครูแสนดีนะครับก็เป็นครูแนะแนวก็สามารถให้เด็กๆเข้าไปพูดคุยเพราะถ้ารู้สึกว่าอยากเรียนต่อแต่ยังหาตัวเองไม่เจอนะครับเขาก็จะมีคำแนะนำต่างๆให้นะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นเซนไ i นะเมื่อกี้เซนเซนะนี่เป็นเซนไ i นะครับก็เป็นรุ่นพี่นะครับบางครั้งก็เด็กๆอาจจะมีคำถามมีปัญหาการเรียนมีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนก็สามารถเข้าไปคุยไปปรึกษากับรุ่นพี่ได้เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกบริบทหนึ่งนะเพราะว่าเราไปคุยกับเด็กๆว่าเฮ้ยถ้าเวลามีปัญหาเนี่ยชอบ
ไปคุยกับคุณครูไหมเขาบอกเขาไม่ค่อยกล้านะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะไปปรึกษาเพื่อนปรึกษารุ่นพี่อะไรเงี้ยแล้วก็พยายามซิมูเลตออกมาว่าก็จะเป็น AI อีกตัวหนึ่งนะที่ดูเข้าถึงง่ายเป็นกันเองไม่ได้แบบพูดเป็นทางการจนมากเกินไปอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ไปปรึกษาให้เด็กๆเข้าไปปรึกษาได้ก็เข้าไปลองเล่นดูได้นะครับเมื่อกี้มีอาจารย์ถามมาว่ามีเอกสารให้ไหมครับเดี๋ยวหลังจากอ่าจบนะครับเดี๋ยวผม Export ตัวสไลด์ส่งไปให้ใน Open Space ใน Open Chat ให้นะครับอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งชื่อ Tutor นะครับพอดีผมทำตัวแชทบอทชื่ออับดุลแล้วก็จะเป็นอับดุล Tutor นะครับ Tutor ก็ตามชื่อนะครับก็คือไม่ได้อ่าไม่ได้ทำการบ้านให้นะตอนนี้ก็คือช่วยเป็นตัวอ่าเรียกเป็นส่งเสริมการเรียนรู้มากกว่านะครับก็คืออันนี้จากตัวอย่างเนี่ยก็อืมแปะตัวเนื้อหาบทความที่เราอยากจะเรียนรู้เนาะอยากทำความเข้าใจเข้าไปอะไรเงี้ยไอตัวติวเตอร์ตรงเนี้ยก็จะค่อยๆถามนะครับอันนี้จะเป็นฝั่งถามเนาะไม่ได้เป็นฝั่งตอบละก็จะเป็นฝั่งถามนะครับว่าเออสิ่งที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยเขาก็จะพยายามตั้งคำถามแล้วก็ให้เราตอบตามไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้เราเข้าใจเนื้อหาตรงนี้ให้มากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็จะไม่เฉลยนะอย่างมีคำถามบางคำถามที่บอกว่านี่เขาถามว่าเอ่อกาแล็กซี่เป็นยังไงนะครับก็ให้เราจริงๆเนื้อหามันก็เอามาจากซ้ายมือนี่แหละนะครับก็ก็ตอบตามความเข้าใจไปนะครับก็ถ้าเราอ่านตรงนี้เราก็สามารถตอบได้นะครับลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆเป็นอัตนัยเนาะก็ถามไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยถ้าเราอ่านตรงนี้ไปด้วยเขาก็จะถามไปเรื่อยๆนะครับแต่บางอย่างเนี่ยสมมุติอย่างนี้ผมก็ถามไปว่าเฮ้ยผมคิดไม่ออกเนี่ยเฉลยหน่อยนะครับก็บอกก็เขาก็จะไม่เฉลยนะแต่เขาก็จะพยายามอธิบายว่าเอ่อมันเป็นอะไรยังไงบ้างพยายาม encourage นะก็ให้กำลังใจที่จะให้แบบไม่ยอมแพ้ไปซะก่อนนะครับแล้วก็มีหินให้ว่าคำตอบเนี่ยอยู่แถวๆไหนนะครับไปอ่านดูตรงไหนจะเจออะไรเงี้ยนะครับถ้าตอบถูกเขาก็จะพยายาม encourage ทำให้ตรงนี้เราสามารถเรียนได้นะเรียนรู้ได้นะครับกับเนื้อหาอะไรก็ได้ที่เราเอามาใส่ตรงนี้ได้นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นหลักการเบื้องต้นนะว่าเวลาเราเอา AI มาใช้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้ยังไงก็ได้ทางด้านการศึกษามันก็มีวิธีการวัดผลอยู่แล้วอย่างที่เมื่อกี้อาจจะเห็นแวบๆเนาะก็จะมีพวก Bloom Taxonomy มาให้ว่าสุดท้ายแล้วถ้าจะประเมินออกมาแล้วเนี่ยว่าการเรียนของเราที่มี AI เป็นผู้ช่วยครูเอ่อในมุมมองของครูจริงๆที่เราอาจจะมีเงื่อนไขมี criteria ในการประเมินผลออกมาอะไรเงี้ยเด็กๆก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ได้ด้วยตัวของเขาเองนะครับแล้วก็วัดผลด้วยตัวของเขาเองในเบื้องต้นได้นะครับแล้วก็ไม่ด้วยความที่มันเป็นเอไอเนาะเขาอยากจะเรียนตอนไหนเขาอยากจะทำความเข้าใจอะไรตอนไหนอะไรเงี้ยก็สามารถเข้ามาเรียนรู้กับเอไอได้อยู่ตลอดเวลานะครับไม่ต้องรอแบบโอ้โฮคุณครูตื่นมาตอบอะไรเงี้ยนะครับก็เบื้องต้นก็สามารถให้เอไอช่วยตอบได้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่า ก็ต้องมั่นใจว่าคำตอบของเอไอก็อยู่ในการควบคุมดูแลของคุณครูผู้สอนนะครับว่ามันไม่ได้ hallucinate มันไม่ได้มโนคำตอบที่ผิดอะไรไปให้เด็กๆนะครับเพราะว่าเด็กๆก็อาจจะพร้อมที่จะเชื่อตามข้อมูลที่เขาเห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะผมว่าตัวอย่างเอาเอไอไปใช้เพื่อฝึกทักษะของภาษาอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นวิธีหนึ่งอันนี้ก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับผมก็บอกว่าช่วยหาอยากจะฝึกทักษะการเล่าเรื่องนะที่เป็นการแบบแต่งอ่าบทความเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยนะก็ลองให้มันช่วยหาคำแบบง่ายๆให้หน่อยที่อยู่ในชีวิตประจำวันนะครับมันก็เอ่อเลือกคำมาให้อันเนี้ยเราก็จริงๆก็ถือว่าเป็นใบงานได้เหมือนกันนะครับ เราอาจจะสมมุติว่าเราอยากจะฝึกให้เด็กแต่งเรียงความแต่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องเลือกคำยังไงบ้างเนาะเอามาอะไรเงี้ยอาจจะทำเนี่ยให้เอไอมันช่วยสร้างลิสต์คำพวกเนี้ยซึ่งเอไอมันทำได้ดีแล้วก็มันทำได้เยอะด้วยนะครับอย่างบางทีผมให้อ่าแต่งโจทย์ขึ้นมาอะไรเงี้ยมีคำ5คำที่อาจจะแบบ challenge หน่อยหนึ่งก็คือมันดูไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับแล้วเพื่อให้เด็กๆสามารถเอาตรงนี้ไปผูกกันเป็นเรื่องขึ้นมาอะไรเงี้ยผมสามารถขอลักษณะแบบเนี้ยได้ทีหนึ่งอาจจะแบบขอสัก100อันผมอาจจะใช้ประมาณสัก20เนาะแล้วผมก็ไปดูว่าใน100อันที่มัน generate มาให้ซึ่งมันใช้เวลาน้อยมากก็5
ประมาณแบบไม่เกิน10วินาทีเราจะได้ข้อมูลตรงนั้นมาละแบบ100ตัวอย่าง แล้วเราก็ค่อยมาคัดเลือกอีกทีหนึ่งว่าถ้าเราจะเอาไปใช้เป็นโจทย์ในการเรียนของเด็กๆเนี่ยอาจจะเป็นบัตรคำเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสัก20อัน เราจะเอาอันไหนดีมันก็ทำให้เราประหยัดเวลามากขึ้นนะครับ แต่เราก็ช่วยให้AI มันโยนตรงผลลัพธ์ตรงนี้มาให้เนาะมันก็ทำให้ประสิทธิภาพมันดีหมายถึงว่าการทำงานของเรามันเร็วมากขึ้น เราก็แค่ใช้วิจารณญาณของเรานั่นแหละว่าถ้าจะเอาในแต่ละเซตไปใช้คิดว่าอันไหนน่าสนใจสำหรับเด็กๆคิดว่าอันไหนจะมีประโยชน์กับการเรียนรู้ของเด็กๆนะครับก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็ลองให้มันแต่งดูนะว่าลองเอาคำที่เลือกมาเมื่อกี้นะครับเอามาแต่งเป็นอันนี้ตอนนั้นน่าจะเอาไปสอนเรื่องของภาษานะครับว่าถ้าเขาอยากจะฝึกภาษาเนี่ยจริงๆเขาสามารถใช้พวก generative AI เนี่ยสร้างโจทย์มาให้แล้วก็ challenge ดูนะครับอันนี้ก็ลองให้มันแต่งดูว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ไม่ได้แต่งเองหรือไม่รู้วิธีจะต้องแต่งอะไรยังไงก็ลองให้ AI เนี่ยแนะนำทำตัวอย่างมาให้ดูนะครับอันนี้มันก็จะมีตัวอย่างมาให้นะครับซึ่งมันก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเนาะซึ่งเราก็รู้แล้วว่าถ้ามันไม่ได้เรื่องของแฟกต์เรื่องของอินฟอร์เมชันความเป็นจริงอะไรเงี้ยเรื่องของจินตนาการความคิดสร้างสรรค์การแต่งเรื่องแต่งนิทานอะไรขึ้นมาเนี่ย AI มันทำได้เต็มที่ของมันแล้วมันใช้เวลาแบบรวดเร็วมากนะครับเราก็จะเห็นว่าสำนวนการใช้ภาษาของมันหรือว่ารูปแบบของการใช้ภาษามันก็จะเราก็จะเห็นนะว่าโฟลว์ของการแต่งมันเป็นยังไงซึ่งเราสามารถใช้ตรงเนี้ยไปเป็นตัวอย่างในการสอนให้กับเด็กๆในการแต่งเรียงความอะไรพวกนี้ได้นะครับหรือถ้าเราอยากจะให้มันมีความแตกต่างchallengeเด็กๆว่าจะเปลี่ยนเนื้อหาตรงเนี้ยให้มันเป็นในรูปแบบอื่นได้ไหมอันนี้ผมแปลไทยมาด้วยนะครับจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับว่าลักษณะของการแต่งให้มันเป็นเรื่องเนี่ยจะเห็นว่าโอ้โหให้มา5คำไม่ได้แบบโอ้โหแต่งเป็นหน้าๆนะจริงๆแบบแค่ประโยคแค่พารากราฟเดียวเนาะย่อหน้าเดียวมันก็สามารถใช้คำพวกนั้นมาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องสั้นประมาณ1พารากราฟได้เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็วิธีการเรียบเรียงประโยคเรียบเรียงสตอรี่มันเป็นยังไงบ้างเราก็สามารถเอาตรงเนี้ยไปเป็นตัวอย่างของการเรียนได้การสอนได้นะครับหรือเราอยาก challenge เนาะว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องเดิมเนี่ยแต่ขอเพิ่มความน่าตื่นเต้นให้หน่อยได้ไหมAI มันก็สามารถ generate ออกมาได้ว่าเฮ้ยพอเปลี่ยนเนื้อเรื่องเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นแล้วเนี่ยเนื้อหาจะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งถ้าเราอ่าใช้มันอย่างเข้าใจเนาะเราก็สามารถถามมันได้เลยว่าแล้วมันตรงส่วนไหนบ้างที่มันทำให้สตอรี่เดิมเนี่ยมันดูน่าตื่นเต้นมากขึ้น AI เขาก็จะอธิบายได้ว่าการใส่คำใส่วลีใส่ประโยคอะไรเข้าไปมันจะมีผลอะไรต่อความรู้สึกของคนอ่านได้บ้างอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนได้เหมือนกันนะครับแทนที่เราจะต้องมานั่งคิดตรงนี้เราก็ลองให้มัน suggest มาหน่อยหนึ่งแล้วเราอาจจะ revise จากเนื้อหาตรงนี้อยู่พอก็ทำให้เราประหยัดเวลามากขึ้นนะครับซึ่งมุกนี้ผมก็ไปใช้บ่อยเหมือนกันนะแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะใช้ได้100%เนาะบางครั้งก็ต้องแบบพร้อมหลายรอบหรือว่าขอตัวอย่างมันหลายรอบมากๆเลยแล้วก็พยายาม revise ต่างๆเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้ตรงใจกับเราเสมอบางแต่บางครั้งมันก็ไม่ได้ตรงกับวัตถุประสงค์ของวิชาที่เราจะไปสอนอะไรเงี้ยก็ต้องมาปรับนิดๆหน่อยๆก็เพื่อให้มันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นไทยก็ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็ทำคลิปเนาะหลายท่านอาจจะเคยทำกันอยู่แล้วอันนี่ผ ใน มก็ ยุค เป็นตั ที่ วอ เท ย่า ค ง โน ค โล ลิป ยี นะค เข้า รับ มามีบทบาทสำคัญในทุกด้าน โดยเฉพาะในภาคการศึกษา เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI กลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ และการบริหารจัดการกิจกรรมการเรียนการสอน หลักสูตรปฏิวัติการเรียนรู้ เมื่อผู้ช่วยคนใหม่ของคุณครูคือ AI ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตของเทคโนโลยีในวงการการศึกษา ส่งเสริมให้ผู้สอนสามารถปรับตัว ฟังเพลินๆ และใช้ แล้วเริ่ม AI ง่ ใน วง การเพิ่มประสิทธิภาพ ทั้งด้านการ ผม สอ ง่วง น แล้วเหมือนกัน และ นะ การเรียนรู้ 2 ทุ่ม ของ เกือบ 2 ผู้เรีย ครึ่ น งเลยนะครับ ซึ่งจะส่งผลให้เกิด โอเคก็อันนี้เบื้องหลังเนาะผมก็ให้ ChatGPT เป็นคนช่วยเขียนสคริปต์เนาะแต่ว่าผมก็จะวางโครงkey message ต่างๆ ไว้ให้นะครับแล้วก็ให้มันช่วยเขียนสคริปต์ให้หน่อยนะครับแล้วก็ผมก็ไปใช้บอทน้อยนะครับ voice บอทน้อยนะครับช่วย generate เสียงให้ก็พยายามไปหาเสียงที่มันใกล้เคียงกับเสียงตัวเองนะครับซึ่งในนี้เขาก็จะมีหลายเสียงของเขาเหมือนกันนะหลังๆมาก็จะมีพวกAI Studio อะไรพวกนี้นะครับก็เข้าไปใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ลอง
ลองเข้าไปใช้ดูนะแล้วก็ทำคลิปตอนนั้นผมใช้ Studio DID นะแต่จริงๆถ้าใครใช้พวก HeyGen อะไรพวกเนี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะจริงๆทุกวันนี้มันก็มีเครื่องมือในการทำสื่อลักษณะแบบเนี้ยได้เยอะมากๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะฟรีด้วยนะครับ3ตัวที่ผมเอามาให้ดูนี่ก็ฟรีนะครับดังนั้นสมมุติถ้าเรามีบทเรียนอะไรต่างๆอะไรเงี้ยถ้าเมื่อก่อนอาจจะเป็นสไลด์แข็งๆเนาะน่าเบื่ออะไรเงี้ยก็อาจจะใส่หน้าเรานี่แหละใส่เข้าไปก็ทำให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องเอ่อขัดเกลาเนื้อหาตรงนั้นได้ยังไงซึ่ง AI จะเอ่อช่วยทำตรงนั้นได้เยอะมากเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ โอเค อันนี้ก็ สำหรับผู้บกพร่องทางสายตา การเดินทางในที่สาธารณะ มักเป็นเรื่องที่ท้าทาย เพราะมีสิ่งกีดขวางมากมายที่มองไม่เห็นอยู่รอบตัว แต่ไม้เท้าที่ใช้ทั่วไปไม่ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือจริงๆ เด็กๆเขาต้องพิชชิ่งเนาะถ้าเป็นพิชชิ่งสมัยก่อนก็ต้องแบบอัดเสียง จะต้องทำอะไรหลายๆ อย่าง หรือว่าเอาผลงานของตัวเองไปเล่าให้ฟังอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็เห็นว่ามันก็จะมีข้อจำกัดด้านหลายๆ อย่าง อย่างเช่น บางคนอาจจะพูดไม่เก่งอะไรพวกนี้นะครับ ก็จริงๆ ก็สามารถใช้ในลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ก็แต่อย่างที่บอกว่า AI มันช่วยเป็นมือให้เราเนาะช่วยทำให้เราแต่ว่ากระบวนการคิดอะไรเงี้ยเราก็ยังเป็นตัวแปรสำคัญที่จะต้องควบคุมดูแลตรงนั้นอยู่นะครับอันนี้ก็ใช้ AI นะในการเรียนการสอนนะจะเป็นต้องมีการวางแผนแล้วก็พิจารณารอบคอบนะครับเพื่อให้สามารถใช้เทคโนโลยีอย่างนี้ได้มีประสิทธิภาพและปลอดภัยก็ถือว่าเป็นคีย์สำคัญนะครับว่าเราสามารถใช้ AI ได้อย่างเต็มที่แหละนะครับแต่ก็ต้องมีการวางแผนนะครับแล้วก็พิจารณาให้ดีว่าสิ่งที่เรากำลังสื่อสารไปให้กับผู้เรียนเนี่ยมันมีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็โอกาสที่เราไปใช้มันจะช่วยประสิทธิภาพของเราได้ยังไงบ้างนะครับแล้วก็เด็กๆเอาไปใช้เนี่ยเขาปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็อยากจะให้เป็นข้อที่keep in mind นะครับในการทำตัวนวัตกรรมในการส่งประกวดในครั้งนี้ด้วยนะครับโอเคนะครับเรามีเวลาเหลืออีกประมาณสัก10นาทีนะครับผมมีตัว post test ให้นะครับก็สามารถสแกนแล้วก็เข้าไปทำได้เลยนะครับมีอยู่10ข้อนะครับรบกวนอาจารย์ตรวจสอบชื่อนามสกุลแล้วก็อีเมลด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราผ่านการอนุมัติจากผู้อำนวยการแล้วก็จะส่งเป็นตัว e-document ส่งกลับไปให้ทางอีเมลนะครับดังนั้นก็รบกวนตรวจสอบความถูกต้องของอีเมลนะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลนะครับเพราะว่าทีมงานอาจจะไม่รู้ว่าข้อมูลที่ถูกต้องเป็นยังไงแล้วก็จะยึดถือตามที่อาจารย์กรอกมาในฟอร์มนะครับ ไม่ยากนะครับมีอยู่10ข้อนะครับได้ตั้งแต่7ข้อเป็นต้นไปนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าใครไม่ถึง7ข้อนะครับก็สามารถทำซ้ำได้นะครับได้ครับโอเคหลายท่านอาจจะไม่สะดวกสแกนนะเดี๋ยวผม Copy ส่งให้นะครับระหว่างนี้ถ้ามีคำถามสามารถถามได้เลยนะครับเทคนิคในการพร้อมเพื่อให้ Human คุยกับ Machine ได้ง่ายขึ้นไหมครับแบบตรงจุดเหรอเอ่อ ถ้าแบบตรงจุดเนี่ยปกติผมจะสร้างเป็น Persona ก่อนนะครับไม่แน่ใจว่าเคยใช้เทคนิคนี้กันไหมเนาะสมมุติผมบอกว่าผมอยากจะมีที่ปรึกษาเป็นนักการศึกษานวัตกรรมการศึกษาอะไรเงี้ยนะครับ
ก็เราปกติเราอาจจะพร้อมให้เขาเป็นบทบาทนั้นเนาะแต่ว่าบางครั้งเรารู้สึกว่ามันต้องพร้อมแบบนั้นทุกครั้งมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ต้องบอกทุกครั้งอะไรเงี้ยเราสามารถสร้างคาแรคเตอร์ขึ้นมาก่อนได้นะอันนี้ผมอาจจะไปเร็วๆนะครับระหว่างที่แต่ละท่านทำตัว post test อาจจะฟังไปด้วยนะครับวิธีที่ผมใช้ผมก็จะสร้างตัว persona มาก่อนนะครับอ่าก็สร้าง persona ตัวบอทก็ตัว AI จะรู้นะครับว่ามันคือบุคลิกนะครับที่มีข้อมูลด้านต่างๆของคนคนหนึ่งนะครับก็สร้างpersona ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนานวัตกรรมการศึกษานะครับที่มีประสบการณ์มากมาย เป็นที่ยอมรับในวงกว้างแล้วผมก็ประมาณนี้นะเขียนไว้คร่าวๆดูก่อนนะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับว่าผมอยากได้ persona ของคนคนนี้นะครับที่เดี๋ยวผมจะให้เขามาเป็นที่ปรึกษาผมในเบื้องต้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะหาคนโปรไฟล์แบบนี้ได้จากที่ไหนนะจริงๆ AI มันสามารถsimulate ตัวมันเองได้นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมันก็จะสร้าง persona มาให้นะครับก็มุกนี้ผมใช้บ่อยนะ ค่อนข้างใช้บ่อยว่าถ้าต้องการที่ปรึกษาอะไรสักอย่างหนึ่งเรื่องนักประชาสัมพันธ์อะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็มาใช้ตรงนี้นะครับเขาก็จะให้โปรไฟล์มานะอันนี้ก็จะเป็นดร.ณัฐวุฒินะครับเป็นที่ปรึกษาอาวุโสด้านนวัตกรรมการศึกษานะครับอายุ54แล้วการศึกษานี้เขาก็จะบอกของเขาไปนะครับก็อ่านดูคร่าวๆได้นะครับโอเคเราก็จะเห็นว่าดร.นัทตรงเนี้ยนะครับมีโปรไฟล์ประมาณนี้นะฮะก็ลองอ่านดูก่อนนะครับ มันก็มโนเต็มที่ของมันมานั่นแหละนะครับ แต่เราไม่ได้สนใจอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะดูว่าจริงๆสิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยมันก็คือกรอบความคิดนะว่าบอทตรงเนี้ยสิ่งที่มันผ่านมาหรือความคิดที่มันผ่านมาเนี่ยมันจะช่วยเราได้ประมาณไหนนะครับอย่างนี้ก็บอกปรัชญาการทำงานนวัตกรรมการศึกษาไม่ใช่แค่เทคโนโลยีใหม่แต่คือแนวคิดใหม่ที่ช่วยให้การเรียนรู้ของผู้เรียนมีความหมายและทรงพลังมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยแนวทางฟังความต้องการของครูและผู้เรียนก่อนออกแบบโซลูชันใช้หลักฐานเชิงประจักษ์นะครับเวลาที่เขาสวมบทบาทตรงนี้มาเนี่ยมันจะทำให้คำตอบของมันอะของ AI เองอะนะครับเสมือนกับเป็นคนคนนี้จริงๆดังนั้นกรอบความคิด mindset อะไรต่างๆเขาก็จะอ้างอิงจากโปรไฟล์อยู่ตรงนี้นะครับพอได้โปรไฟล์ตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยผมก็จะไปเปิดแชทอีกอันหนึ่งเนาะเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้มันปนกันเนาะถ้าใครใช้อยู่แล้วเราก็รู้สึกเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเวลาคุยเนี่ยเราไม่ควรคุยหลายเรื่องในแชทห้องเดียวนะครับก็พยายามแยกแต่ละท็อปิกไปนะครับอย่างนี้ผมก็เมื่อกี้ได้ตรงนั้นมาผมก็บอกว่าให้มันสวมบทบาทไปอันนี้เป็นพร้อมง่ายๆนะครับสวมบทบาทนะครับตามบุคลิกต่อไปนี้นะครับแล้วก็แปะข้อมูลเมื่อกี้ลงไปเลยนะฮะชื่อผมอาจจะเปลี่ยนนิดนึงที่จะเรียกง่ายๆนะครับเป็นพี่นัทแล้วกันนะนอกนั้นก็เอาตามที่มัน suggest มาก่อนก็ได้จริงๆเราปรับได้นะครับตรงนี้นะฮะไม่จำเป็นว่าต้องอิงตามมันทั้งหมดนะครับผมก็ต้องให้สวมบทบาทตามบุคลิกต่อไปนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ส่งเข้าไปนะครับโอเคเขาก็จะเริ่มสวมบทบาทเป็นคนคนนี้แล้วนะครับเอ่อแต่ว่าเวลาที่เราคุยเยอะๆเนาะพวกนี้เดี๋ยวมันจะถูกทับๆไปนะครับผมก็จะไปรีเนมสักนิดหนึ่งนะครับก็คือช่องนี้ผมก็รีเนมนะครับเพราะจะได้เวลาคุยทับๆไปแล้วจะได้ไม่จะได้หาเจอนะกลับมาหาเจอเพราะเราคงไม่ได้คุยกับพี่นัททุกวันนะครับก็เซฟไว้นะพอเซฟไว้ปุ๊บมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละนะวันหลังเราก็มาก็ได้หาง่ายๆนะครับอย่างของผมก็จะมีโฟลเดอร์ของผมนะผมก็จะมีก็แอดเขาไว้เป็นที่ปรึกษาคนหนึ่งนะครับเนี่ยถ้าดูในโฟลเดอร์ที่ปรึกษาของผมมีหลายด้านมากเลยนะครับปรึกษาด้าน AI ในองค์กรปรึกษาด้านกลยุทธ์ประชาสัมพันธ์ที่ปรึกษาหลักสูตร AI สื่อสารองค์กรอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเวลาที่เราถามเขาเนี่ยคำตอบมันจะโฟกัสมากขึ้นมันจะไม่สเปะสปะนะครับโอเคสมมติเมื่อกี้อันนี้เป็นผิดช่องไปเนี่ยเมื่อกี้โอเคจริงๆควรจะเป็นช่องนี้นะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยกลับไปแก้นะฮะ
โอเคตรงนี้พี่นัทมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับมาจุติใน AI ของผมแล้วผมก็จะถามแล้วนะครับว่าอยากสร้างนวัตกรรมการศึกษาควรเริ่มยังไงดีเนาะนี่ผมก็จะมีคำถามแบบกว้างๆของผมนะครับซึ่งปกติเวลาเราถามแบบกว้างๆแบบเนี้ยกับ AI ที่เราไม่ได้ specific persona เขาไว้เนี่ยเขาก็จะตอบมากว้างๆนะครับแต่ถ้าเราไปกำหนด persona ของเขามันก็จะมี framework template อะไรของเขานะครับเสมือนกับเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเนี้ยนะครับอ่ะคำตอบของเขาก็จะโฟกัสมากขึ้นนะครับแล้วก็ลึกมากขึ้นนะครับก็อันนี้แล้วก็ลองถามไปดูเนาะเดี๋ยวเขาก็จะคุยกับเรานะครับ เขาก็จะเน้นเรื่องของใช้ได้จริงและความยั่งยืนเนาะแล้วก็จะให้มาว่าเข้าใจบริบทเข้าใจปัญหาในบริบทจริงก่อนอย่าเพิ่งหาวิธีแก้แต่จนกว่าจะเข้าใจปัญหาที่ถ่องแท้อะไรเงี้ยถ้าเราทำทางด้านนี้เรารู้สึกว่าจริงๆที่เราทำนวัตกรรมในแต่ละตัวเนี่ยก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับว่าเราต้องเข้าใจผู้ใช้ในแต่ละส่วนก่อนไม่ได้แบบโอ้โฮมีเทคโนโลยีแบบนี้จะพุชเทคโนโลยีเข้าไปนะครับเพราะว่าพอพุชเทคโนโลยีเข้าไปแล้วมันไม่ได้ตอบโจทย์จริงๆสุดท้าย พรอดักต์นั้นหรือผลงานนั้นมันก็ไปต่อไม่ได้อยู่ดีนะครับอันนี้เขาก็จะแนะนำมาให้นะครับมีห้องเรียนนวัตกรรมครบแต่ครูใช้ PowerPoint เพราะไม่มั่นใจก็ตั้งเป้าหมายของการเปลี่ยนแปลงนะครับเขาก็จะแนะนำมาให้นะครับสร้างแนวคิดและการออกแบบร่วมนะครับทดลองแบบเล็กก็ทดลองแบบเล็กๆไปก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเราแบบสนใจตรงไหนหรืออยากลงลึกตรงไหนก็สามารถสอบถามต่อได้นะครับอันนี้ที่บอกว่าก็ประเมินผลแล้วปรับปรุงแล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องการเหมือนกันว่าพอเราทำนวัตกรรมอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ได้แค่แบบมันใหม่อย่างเดียวแต่เราอยากจะมั่นใจว่ามันสามารถเอาไปใช้งานได้จริงแล้ววัดผลออกมาได้จริงว่ามันมันสร้างการเปลี่ยนแปลงในมุมของการพัฒนาการเรียนรู้ได้จริงๆเราจะวัดมันยังไงนะครับวางระบบต่อยอดอย่างเงี้ยนะครับแนะนำเครื่องมือเขาก็จะแนะนำมาว่าเราต้องใช้อะไรยังไงบ้างก็จะเห็นว่าคำตอบมันก็จะเป็นเชิงลึกมากขึ้นเฉพาะทางมากขึ้นนะครับก็ถ้าคำถามเมื่อกี้เนาะว่าไม่อยากให้มันสเปะสปะก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับก็เป็นวิธีที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับโอเคเมื่อกี้เหมือนมีบางท่านถามมาอีกนะ เรื่อยๆไม่ได้เจนภาพแบบฟรีมันมีลิมิตไหมเอ่อจริงๆลิมิตมันเพียงพอสำหรับการใช้งานแบบทั่วไปนะครับอืมหมายถึงว่าตัวฟรีเนาะถ้าเป็นตัวฟรีอย่างเงี้ยก็ถ้าถ้าไม่ใช่แบบนั่งคุยกับมันทั้งวันนะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่อย่างบางฟีเจอร์อย่างไอ้ตัว Deep Search อะไรพวกเนี้ยเนาะ Deep Search เนี่ยอย่างผมเนี่ยผมจ่ายตังค์นะผมก็ยังใช้ได้แค่เอ่อไม่ได้อันลิมิตอะอันนี้ใช้เหลืออีก20นะครับเหลืออีก20ครั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าการใช้มันในแต่ละครั้งก็ถือว่าคุ้มนะครับก็ถือว่าคุ้มเพราะว่ามันค้นคว้าข้อมูลมาให้ทีหนึ่งเนี่ยโอ้โฮก็ละเอียดยิบเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างถ้า Gemini ให้มันช่วยค้นคว้าหาข้อมูลอะไรเงี้ยก็ทำได้เยอะมากๆเหมือนกันนะครับก็ประหยัดเวลาไปเยอะนะเมื่อก่อนทำ Reader Review อาจจะใช้เวลาเป็นสัปดาห์อะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็ใช้เวลาสักชั่วโมง2ชั่วโมงก็พอจะได้แนวทางแล้วนะครับแต่นอกนั้นก็ยังต้องไปทำด้วยตัวเองอยู่ดีแล้วก็คัดกรองข้อมูลที่มันให้มาอยู่ดีว่าอันไหนน่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนนะครับในการเขียนพร็อมป์ที่สมบูรณ์ใช้เอไอในการเขียนได้ใช่ไหมครับอันนี้หมายถึงยังไงนะครับในการเขียนพร็อมป์ที่สมบูรณ์ใช้เอไอในการเขียน โอเคคำถามข้างบนรายงานนวัตกรรมต้องให้ผอเซ็นไหมอันนี้อ๋อโอเคนะครับมีทีมงานช่วยตอบแล้วนะครับในการเขียนพร็อมที่สมบูรณ์ใช้เอไอในการเขียนได้ใช่ไหมครับอันนี้หมายความว่ายังไงนะครับช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ช่วงที่รอเนาะอ่า อันนี้ผมก็ใช้เอไอเหมือนกันนะครับในทำพอดแคสต์นี้อาจารย์หลายท่านอาจจะได้ลองเข้าไปใช้แล้วเนาะว่าเรามีอาจจะมีเอกสารอะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อก่อนเราอาจจะต้องทำความเข้าใจและสรุปออกมาเองอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้มันก็จะมีเอไออย่างพวกของเอ่อโน้ตบุ๊ก LM เนาะแล้วก็พวก AI Studio ของ Google อะไรเงี้ยเราสามารถเอามาใช้ได้นะครับอย่างเนี้ยผมก็ไปเอาข้อมูลของ Gartner ที่เขาพูดถึงเรื่องของ Generative AI ว่าตอนนี้มันเป็น hype หรือว่าความเป็นจริงมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับเขาก็มีบทวิเคราะห์ออกมาอะไรเงี้ยเราก็สามารถให้เอไอช่วยสรุปให้แล้วก็ออกมาเป็นพอดแคสต์ที่ทำให้เราสามารถทำความเข้าใจมันได้เร็วขึ้นนะครับซึ่งตรงเนี้ยอาจารย์สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างเลยนะครับในบทเรียนสมมุติว่าอาจจะมีบทเรียนเนื้อหาที่มันเข้าใจยากนะครับก็สามารถให้เอไอช่วยสรุปออกมาแล้วก็เป็นพอดแคสวัสสต์ฟังแบบดีค่ะ เพลินๆได้วันนี้เรานะครับจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นกระแสมากๆเลยนะคะ Agentic AI หรือ AI ที่คิดเองทำเองได้นะคะ ซึ่งก็มีทั้งความคาดหวังเยอะแยะ แล้วก็มีความกังวลอยู่เหมือนกัน เราจะมาเจาะลึกข้อมูลจากบทวิเคราะห์ของ Gartner กันค่ะ เพื่อให้เข้าใจว่าตอนนี้มันเป็นยังไงกันแน่ อะไรคือแค่กระแส อะไรคือของจริง และองค์กรควรจะมองเรื่องนี้ยังไง เริ่มกันด้วยเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ คือ Gartner คาดการณ์ว่าโครงการ Agentic AI เนี่ยเกือบครึ่งหรือกว่า 40%อาจจะไปไม่รอดอาจจะถูกยกเลิกภายในสิ้นปี 2027 นะคะ ครับ ตัวเลข 40%นี้ฟังดูเยอะนะครับ แต่ว่ามันก็มีเหตุผลอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็ในการสร้างเนื้อหาสร้างคอนเทนต์พวกนี้ได้นะครับก็ง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะมากนะเมื่อก่อนอาจจะต้องมาทำเองเนาะอาจจะใช้เวลาแบบเป็นวันๆในการทำสื่อสักอันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ทุกวันนี้ก็ถ้าเรารู้จักแล้วก็เข้าใจก็สามารถเอามาช่วยทำให้งานมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ช่วยลดระยะเวลาช่วยลดภาระในการทำสื่อการเรียนการสอนได้มากเหมือนกันนะครับ ในรอบแรกเราให้ส่งมาเป็น Proposal ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวทางกรรมการจะมีการคัดเลือกตัว Proposal ก่อนนะครับว่าใครจะได้เข้ารอบบ้างนะครับส่วนคนที่เข้ารอบได้ก็ทำมาก็เข้ามาพรีเซนต์กับกรรมการอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วตอนนั้นก็อาจจะมีการส่งเป็นตัวรายงานนะครับหรือว่าเป็นตัวชิ้นงานเอามาเดโมให้ดูนะครับถ้ามีนะครับ โอเค ตอนนี้20:05 แล้วนะครับ มีอาจารย์คุณครูท่านไหนมีคำถามสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามได้นะครับก่อนที่เราจะปิดไลฟ์ของเรานะครับส่วนตัว Post Test นะครับตัวแบบสอบถามก็เดี๋ยวเราปิดรับเที่ยงคืนนะครับก็ตอนนี้ก็ยังสามารถทำต่อกันได้อยู่นะครับ แล้วก็ติดใจสงสัยตรงไหนก็สามารถอ่าสอบถามในOpen Chat ได้เลยนะครับ เราจะมีทีมงานคอยตอบคำถามให้ตลอดเวลานะครับ ตัววิธีการตัดสินก็จะมีเกณฑ์อยู่นะครับ เดี๋ยวเราน่าจะ publish ในเร็วๆนี้นะครับว่าเกณฑ์การตัดสินจะมีอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็จะเน้นเนื้อหาความถูกต้องนะด้วยความที่เราพยายามให้ทุกคนมีความเข้าใจเกี่ยวกับเอไอและใช้เอไออย่างถูกต้องและปลอดภัยนะครับดังนั้นก็เรื่องของความถูกต้องของเนื้อหานะครับแล้วก็การเลือกเอาเอไอไปใช้อย่างเหมาะสมก็จะเป็นพาร์ทหลักๆนะครับแล้วก็เราอยากเห็นแนวทางนะครับว่าถ้ามันมีนวัตกรรมที่อาจารย์แนะนำมาแล้วเนี่ยมันจะเอาไปใช้ยังไงได้บ้างรูปแบบการใช้เป็นยังไงรูปแบบในการวัดผลเป็นยังไงแล้วก็ในการต่อยอดเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็จะถือว่าเขียนเป็นแนวทางมาก็ได้นะครับหรือถ้าใครสามารถเอาไปทดสอบมาได้นะครับก็ก็ก็น่าสนใจสำหรับกรรมการนะครับ มีวิดีโออบรมวันนี้ให้ฟังย้อนหลังมีครับผมก็เดี๋ยวหลังจากปิดไลฟ์นะครับก็อีกสักพักหนึ่งนะครับอาจจะประมวลผลตัวไฟล์สักครู่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวให้ทีมงานโพสต์ในในตัว Open Chat ให้นะครับส่วนรายละเอียดก็สามารถสอบถามทั้งในกลุ่มแล้วก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของ AI Thailand ได้เลยนะครับ
การทำสื่อการสอนในห้องเรียนถือว่าเป็นโครงการไหมครับส่งได้ครับผมเป็นสื่อการเรียนการสอนแต่อาจจะอธิบายเนาะว่าอาจารย์เอา AI ไปใช้ในส่วนไหนบ้างนะครับเพราะว่าตัวโครงการก็เราพยายาม encourage ให้อาจารย์นำ AI ไปใช้อย่างเหมาะสมเนาะอาจารย์ก็สามารถใช้ AI ในการทำสื่อการเรียนการสอนในห้องเรียนได้อะไรเงี้ยก็อาจจะอธิบายมาให้ฟังว่าเอาไปใช้ในส่วนไหนนะครับไปช่วยออกแบบกิจกรรมการเรียนเอาไปช่วยสร้างเนื้อหาตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็เขียนมาเป็นกระบวนการได้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวอีกประมาณสัก2นาทีนะครับเราคงจะปิดไลฟ์กันนะครับช่วงนี้ก็ยังสามารถสอบถามข้อมูลกันได้นะครับเดี๋ยว 20:10 นาทีนะครับก็คงจะปิดไลฟ์นะครับก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจกับกิจกรรมทั้งวันนี้แล้วก็กิจกรรมของ AI Boost Up นะครับก็หวังว่าเราจะได้เห็นนะครับตัวนวัตกรรมที่จะสร้างประโยชน์ให้กับวงการการศึกษาในบ้านเรานะครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับในอนาคตที่เราสามารถปรับกระบวนการเรียนรู้นะครับออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้ในรูปแบบใหม่โดยที่มี AI เป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญนะครับก็ทำให้หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปเนาะเราก็อยากเห็นภาพที่อาจารย์สามารถที่จะประยุกต์ใช้เครื่องมือนะครับในปัจจุบันนะฮะให้กับการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็แบ่งเบาภาระงานต่างๆของอาจารย์ได้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแต่ยังไม่ละทิ้งนะเจตนาของการเรียนรู้นะว่าให้เด็กๆสามารถมีพัฒนาการในการในความรู้ความคิดนะครับทักษะต่างๆที่ยังไม่ได้ทิ้งนะครับเพียงแต่ว่ารูปแบบของเครื่องมือมันอาจจะเปลี่ยนไปแต่ว่าเจตนาของการเรียนรู้ก็ยังคงเดิมอยู่นะครับข้อเสนอไม่จำกัดจำนวนหน้าครับผมครับไม่เป็นไรเนาะวันนี้ก็โอ้โฮตอนแรกนึกว่าไม่กี่สิบคนเมื่อกี้แอบเห็นว่าก็100กว่าคนเลยนะครับอืม ใช่ค่ะ ประมาณวันนี้เข้ามาร่วมกันประมาณ150กว่าท่านค่ะ โอ ค่ะ เค ทั้งที่เป็นวันธรรมดาแล้วเพิ่งหยุดยาวกลับมาก็น่าจะมีภารกิจกันค่อนข้างแน่นทีเดียวนะคะ ก็อาจจะวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้มีคนขอบคุณส่งหัวใจมา โอเคครับผม เพียบเลยค่ะ เยอะแยะมากมายค่ะ โอ ข เค อบคุณทางวิทยากรวันนี้มาก ๆ ค่ะ ขอบคุณครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมขอบคุณมากครับผมไว้เจอกันครับขอบ สวัส คุ ดี ณ ครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ